สวัสดีครับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนครับวันนี้ผมจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังจะมานำเสนอแนวคิดในเรื่องของThailand Entertainment Complex ให้กับพี่น้องสื่อมวลชนเพื่อสื่อสารไปยังพี่น้องประชาชนให้ครบถ้วนนะครับผมต้องเรียนว่าโดยมุมมองทางเศรษฐกิจณวันนี้เนี่ยคงไม่มีใครปฏิเสธได้นะครับว่าประเทศไทยเราเนี่ยต้องการเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจตัวใหม่ซึ่งแน่นอนว่าในเรื่องของเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจตัวใหม่เนี่ยจะเป็นเครื่องมืออันสำคัญในการที่ประเทศไทยเราจะต่อกรกับความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ geopolitics การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเศรษฐกิจในระดับโลกซึ่งมีการแข่งขันกันสูงมากขึ้นทุกวันหนึ่งในนโยบายที่สำคัญที่รัฐบาลให้ความสำคัญมาโดยตลอดก็คือภาคการท่องเที่ยววันนี้หลายๆประเทศในโลกเริ่มที่จะแข่งขันกันในการสร้างสิ่งที่เรียกว่าเป็น man-made tourist destination เป็นการสร้างสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆเพื่อที่จะมาพัฒนาสร้างคอนเทนต์มาสร้างในเรื่องของกลไกในการดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาในประเทศของตนประเทศไทยเราเช่นเดียวกันครับวันนี้เราต้องการจุดเปลี่ยนที่สำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในการสร้างแรงดึงดูดใหม่ๆให้กับนักท่องเที่ยวเพื่อให้เข้ามาอย่างประเทศไทยให้มากขึ้นวันนี้ผมขอเสนอแนวคิดในเรื่องของ Thailand Entertainment Complex ซึ่งรัฐบาลเนี่ยใช้เป็นโมเดลสำคัญในการเพิ่มรายได้จากการท่องเที่ยวในการดึงดูดนักท่องเที่ยวใหม่ๆสร้างอุตสาหกรรมใหม่ๆขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้เติบโตอยู่ในระดับที่มีความเหมาะสมแต่แน่นอนครับเสียงของประชาชนเป็นสิ่งซึ่งรัฐบาลให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นวันนี้ที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เดินหน้าในเรื่องของการทำการยกร่างกฎหมาย Entertainment Complex มาถึงระดับที่ส่งไปที่สภาผู้แทนราษฎรแล้วยังคงมีเสียงสะท้อนยังคงมีข้อห่วงใยในหลายๆมิติในหลายๆเรื่องวันนี้เราจะมาพูดคุยทำความเข้าใจแล้วก็สื่อสารกันว่าโครงการในเรื่องของการขับเคลื่อนนโยบาย Entertainment Complex จะสามารถนำพาประเทศไทยไปข้างหน้าได้อย่างไรและเราจะปิดจุดอ่อนจุดโหว่ข้อห่วงใยของพี่น้องประชาชนของสังคมได้อย่างไรเราได้หารือกับทั้งสภาหอการค้าสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยมีการพบปะกับออเปอเรเตอร์หรือว่าผู้ประกอบการที่ให้ความสนใจในหลายๆภาคส่วนและยังจะมีการพบปะพูดคุยกับผู้คนอีกมากหลายนะครับสิ่งที่เราได้มีการพบปะพูดคุยไปแล้วเนี่ยเป็นการสื่อสารทางตรงกับเขามาเพื่อที่จะได้นำมาอธิบายให้กับทุกคำถามที่หลายท่านยังสงสัยเรามาทำความเข้าใจร่วมกันว่านี่ไม่ใช่โครงการแบบ one time หรือว่าโครงการแบบครั้งเดียวจบแต่มันเป็นการขับเคลื่อนสร้างโอกาสที่สำคัญให้กับประเทศไทยในการต่อยอดการท่องเที่ยวต่อไปในอนาคตรัฐบาลยืนยันครับว่าทุกขั้นตอนจะต้องเป็นไปด้วยความโปร่งใสมีกฎหมายรองรับครบถ้วนมีข้อมูลสนับสนุนและที่สำคัญคือมีการกำกับดูแลอย่างเข้มงวดผมขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนพี่น้องสื่อมวลชนครับเปิดใจรับฟังไปพร้อมกันกับ Thailand Entertainment Complex มหานครแห่งประสบการณ์ระดับโลกที่สร้างเพื่อคนไทยทุกคนครับขอบคุณครับขอบคุณท่านรัฐมนตรีจุลพันธ์สวัสดีครับผมศึกศรีจอมขวัญนะครับรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะครับผมสวัสดีแขกผู้มีเกียรติพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็ผู้ที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับวันนี้ก็ถือเป็นขออนุญาตใช้เวทีนี้เป็นการพูดคุยแบ่งปันแลกเปลี่ยนแล้วก็รับฟังนะครับผมเราอยากจะมาเล่าให้ฟังว่าวิสัยทัศน์ของรัฐบาลเกี่ยวกับนโยบาย Entertainment Complex เนี่ยมันมีอะไรบ้างความจำเป็นของมันคืออะไรนะครับทำไมเราต้องมีมันแล้วก็เล่าให้ฟังว่ามันมีมาตรการอะไรที่จะใช้ในการกำกับดูแลได้อย่างเข้มงวดบ้างนะครับแล้วก็สิ่งที่ประเทศจะได้คืออะไรบ้างเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มเลยนะครับประเทศไทยนะครับผมอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ยประกอบด้วยองค์คาพยพหลายอย่างนะครับการบริการภาคโรงแรมร้านของชำร้านอาหารสปาเครื่องดื่มต่างๆเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ที่สำคัญมากกับอุตสาหกรรมของไทยกับเศรษฐกิจของไทยประเทศไทยเนี่ยเป็นจุดหมายการท่องเที่ยวระดับโลกติดท็อป 10 มาตลอดถ้าดูย้อนหลังไปนะครับช่วงก่อนโควิดเนี่ย 18% ของ GDP เนี่ยเป็นรายได้ที่มาจากภาคการท่องเที่ยวทางตรงนะครับยังไม่นับรวมทางอ้อมที่มาจากการจ้างงานในภาคบริการกว่าอีก8ล้านคนครับถึงแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยตัวเลขนักท่องเที่ยวที่เมื่อกี้ที่ท่านเห็นเนี่ยมันจะเริ่มกลับมาจนใกล้กับสมัยโควิดแล้วแต่เนื่องจากความไม่มั่นคงหรือความไม่แน่นอนทางสภาพเศรษฐกิจเนี่ยก็พบว่าตัวเลขนักท่องเที่ยวก็ยังอยู่ในเรียกว่าค่อนข้างสวิงอยู่นะครับฉะนั้นประเทศไทยจะต้องโฟกัส
เปลี่ยนจากจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเป็นการเพิ่มรายได้ต่อหัวที่ได้จากนักท่องเที่ยวปัจจุบันรายได้ต่อหัวต่อวันเนี่ยอยู่ประมาณ 5,000 ถึง 6,000 บาทแล้วก็ระยะเวลาที่เขาเที่ยวอยู่ในประเทศเนี่ยประมาณ 8 ถึง 10 วันนะครับนอกจากนี้การแข่งขันในประเทศเพื่อนบ้านหรือในโลกใบนี้ก็มีความเข้มงวดแล้วก็มีความดุเดือดขึ้นเรื่อยๆนะครับ man made destination ต่างๆอย่างที่เห็นในภาพในประเทศเวียดนามก็เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่สามารถดึงนักท่องเที่ยวไปได้กิจกรรมต่างๆอย่างเช่น exclusive concert หรือ man made destination ในสิงคโปร์เองก็ตามสามารถยกระดับการท่องเที่ยวของเขาไปได้เลยนะครับรัฐบาลไทยประเทศไทยควรจะต้องมีแนวคิดแบบใหม่เพื่อสร้าง growth engine ตัวใหม่ขึ้นมาให้ได้ปัจจุบันนะครับยุทธศาสตร์ของประเทศไทยแน่นอนนอกจากจะโฟกัสไปที่จำนวนนักท่องเที่ยวแล้วเราอยากจะเพิ่มรายได้ต่อหัวให้กับนักท่องเที่ยวด้วยปัจจุบันเราก็ทำอยู่3นโยบายหลักๆอย่างแรกก็คือ global events นะครับงานอีเวนต์ขนาดใหญ่อย่างเช่น F1 ซึ่งท่านน่าจะได้ยินเร็วๆนี้นะครับงานวิจิตร5ภาคแสงสีเสียงระดับโลกนะครับงานมหาสงกรานต์ซึ่งสามารถดึงดูดผู้ชมนักท่องเที่ยวเข้ามาได้กว่า 1.1 ล้านคนที่ผ่านมานะครับตัวกีฬาก็ตามไม่ว่าจะเป็นวอลเลย์บอลเนชั่นลีกที่กำลังจะมีแข่งเร็วๆนี้แล้วก็ในช่วงกลางปีก็จะมี Splash นะครับมิวสิกเฟสติวัลขนาดใหญ่อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวมีแรงดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาแล้วก็มีการใช้จ่ายในประเทศมากขึ้นนะครับอย่างที่2ที่เราจะทำก็คือการเพิ่มมูลค่าของการท่องเที่ยวนะครับ Health and Wellness เราเป็นที่โด่งดังอยู่แล้วในด้านการนวดสปาในแพทย์แผนไทยเรื่องเหล่านี้นะครับผมนอกจากนี้เรายังมีการผลักดันการแพทย์สมัยใหม่อย่างเช่นเซลล์เบสยีนเบสเทอราปีเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวขึ้นมาในมุมของด้าน anti aging ด้วยนะครับตัวทักก้าเองนะครับผ่านอนุกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ทั้ง11ด้านก็พยายามที่จะยกระดับสินค้าวัฒนธรรมของไทยครับให้มีมูลค่ามากขึ้นให้สามารถมีจุดขายที่มันมีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นนะครับและแน่นอนแคมเปญของท่องเที่ยวนะครับผม Five Must Do ในประเทศไทยเพื่อให้นักท่องเที่ยวเข้ามาและมีประสบการณ์ได้อย่างเต็มรูปแบบนะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือ man made destination นะครับอันสุดท้ายการยกระดับโครงสร้างพื้นฐานของการท่องเที่ยวในประเทศไทยสิ่งที่เรากำลังทำขับเคลื่อนอยู่นะครับอย่างแรกก็คือกระเช้าที่ภูกระดึงตอนนี้อยู่ในช่วงการออกแบบแล้วนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะได้ก่อสร้างได้ภายในรัฐบาลนี้นะครับอันนี้เป็นหนึ่งในแมกเนตตัวใหญ่ที่เราจะสามารถสร้างรายได้ให้กับแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติของเรานะครับอย่างที่2เรากำลังมีการ study ตัวcruise terminal ที่สมุยนะครับซึ่งจะรองรับเรือครูซขนาดใหญ่รวมถึง sea plane ได้ด้วยนะครับอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างบางอันในสิ่งที่เราพยายามจะขับเคลื่อนอยู่และสุดท้ายก็คือ entertainment complex ใช่ไหมครับถามว่า entertainment complex คืออะไรนะครับอย่างที่ผมเรียนไปภาคการท่องเที่ยวเนี่ยเป็น engine ที่สำคัญมากของประเทศไทยเป็นเครื่องยนต์เครื่องจักรสำคัญในการขับเคลื่อน GDP ของประเทศไทยไปได้ข้างหน้าประเทศไทยเรามี sea sand sun culture นะครับเรามีอากาศที่ดีเรามีทรัพยากรธรรมชาติที่ดีมีทะเลสวยนะครับมีวัฒนธรรมที่สวยงามคนไทยมีมิตรภาพนะครับผมสามารถดึงดูดเรามีวัฒนธรรมที่มีมูลค่ามีประวัติศาสตร์มีเรื่องเล่าจำนวนมากมายสร้างมูลค่าได้อย่างมหาศาลแต่เราก็ยังมีจุดอ่อนนะครับภาคการท่องเที่ยวของเราเนี่ยถ้าเราจะพึ่งพาเฉพาะทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยมันจะอยู่ได้ยั่งยืนหรือเปล่ามันจะสามารถแข่งขันได้หรือเปล่านะครับการแข่งขันที่เกิดขึ้นจากประเทศรอบข้างของเราอย่างที่ผมเรียนให้ท่านทราบไป man made destination ต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นทุกวันเกิดขึ้นมาตลอดเวลานะครับทุกๆประเทศพยายามจะดึงดูดนักท่องเที่ยวขึ้นมาเข้าไปอยู่ในประเทศเขานะครับนั่นคือสาเหตุที่ทำไมเรามองว่า entertainment complex เนี่ยจะสามารถเติมเต็มตรงนี้ได้อีกอย่างหนึ่งที่ภาคการท่องเที่ยวของเรามีจุดอ่อนก็คือ low season ถึงแม้ว่าเราจะมีอากาศที่ดียังไงก็ตามแต่ว่าช่วงกลางปีของเราเนี่ยจะมีอากาศร้อนแล้วก็ฝนตกค่อนข้างหนักนะครับทำให้เรามีช่องว่างตรงกลางระหว่างปีทำให้การหารายได้เข้าประเทศแล้วก็ของภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยมีช่องว่างอยู่นะครับ entertainment complex เนี่ยจะสามารถมาเติมเต็มตรงนี้ได้เพราะอะไรแล้วมันคืออะไรก็ Entertainment Complex เนี่ยจะเป็นการเปิดโอกาสให้นักลงทุนมาลงทุนในเมกะโปรเจกต์ขนาดใหญ่นะครับดึงดูดการลงทุนขนาดใหญ่เข้ามาในประเทศสร้างโครงสร้างพื้นฐานทางด้านการท่องเที่ยวขึ้นมาใหม่นะครับสร้างคอนเทนต์ใหม่ๆผ่านการสร้างกิจกรรมนิทรรศการอีเวนต์คอนเสิร์ตใหญ่ๆเพื่อสร้างมูลค่าให้การท่องเที่ยวเรามากขึ้นนะครับคนไทยก็ได้รับประโยชน์ด้วยการสามารถเข้าถึงการแสดงระดับโลกอย่างนี้ได้มากขึ้นในราคาที่ย่อมเยาลงนะครับเด็กและเยาวชนก็จะสามารถเข้าถึงศิลปะการแสดงใหม่ๆหรือแม้กระทั่งความรู้ใหม่ๆผ่านมิวเซียมผ่านอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะครับการลงทุนขนาดใหญ่ระดับแสนล้านขึ้นไปเนี่ยคนไทยได้ประโยชน์แน่นอนนะครับวัสดุก่อสร้างเกิดขึ้นในประเทศไทยการจ้างงานช่างอาชีพเกิดขึ้นในประเทศไทย SME ไทยนะครับจะมีประโยชน์จะได้รับผลประโยชน์แน่นอนเพราะว่ายกตัวอย่างสิงคโปร์บริษัทที่รับเช็ดกระจกให้ตัวตึกมารีนาเบย์แซนเนี่ยแต่ก่อนเป็นแค่ร้านค้าธรรมดาปัจจุบันเนี่ยเขากำลังจะเข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วนะครับร้านอาหารไทยร้านนวดไทยศิลปะสินค้าโอท็อปไทยสินค้าวัฒนธรรมไทยสินค้าการเกษตรของไทยจะมีเวทีใหม่ๆซึ่งสามารถเอาของไปขายสามารถได้โชว์ศักยภาพได้อย่างเต็มที่ให้นักท่องเที่ยวระดับโลกเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ
ทีนี้ประสบการณ์ระดับโลกเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับอยากให้ท่านลองจินตนาการดูว่าสิ่งที่ Entertainment Complex เข้ามาเนี่ยเจ้ามหานครแห่งประสบการณ์ระดับโลกเพื่อคนไทยทุกคนเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรก Indoor Stadium ขนาดใหญ่นะครับต้องยอมรับว่าปัจจุบันเนี่ยสเตเดียมในประเทศไทยเนี่ยคงไม่สามารถไปแข่งขันกับใครได้แล้วนะครับสนามราชมังคลาสนามสุขเองก็ตามไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับงานคอนเสิร์ตหรืองานจัดงานที่มันเป็นฝ่ายบันเทิงขนาดใหญ่ขนาดนี้มันถูกออกแบบมาเพื่องานกีฬาโดยเฉพาะนะครับเสียงอะคูสติกไม่ดีนะครับพอมันไม่ดีปุ๊บการแสดงก็ไม่สามารถโชว์ได้อย่างเต็มศักยภาพไม่มีพื้นที่สามารถเปิดขึ้นมาให้เวทีขึ้นมาได้ไม่มีหลังคาที่สามารถจะป้องกันแดดฝนได้ไม่สามารถทำสเปเชียลเอฟเฟกต์ต่างๆได้ทำให้การแสดงเนี่ยไม่สามารถทำได้อย่างเต็มศักยภาพของมันนะครับที่สำคัญไม่มีบูธ VIP ในหลายๆประเทศเนี่ยสเตเดียมที่ใช้ในการแสดงโชว์พวกนี้จะมีบูธ VIP อยู่ซึ่งเขาจะสามารถขายในราคาแพงถามว่ามันเป็นประโยชน์อย่างไรพอเขาสามารถขายบูธ VIP ได้ในราคาแพงเนี่ยตั๋วธรรมดาเขาก็สามารถทำได้ถูกลงนะครับแสดงว่าเยาวชนคนไทยหรือคนไทยเองเนี่ยก็จะมีสิทธิ์ได้เข้าถึงโชว์ระดับโลกโชว์ขนาดใหญ่หรือมีโอกาสได้ขึ้นไปเล่นบนเวทีนี้เพื่อให้โชว์ศักยภาพได้เป็นระดับโลกนะครับสุดท้ายอยากให้ลองจินตนาการดูว่าถ้าเรามีอินดอร์สเตเดียมขนาดใหญ่ซึ่งสามารถรองรับโชว์ได้ตลอดทั้งปีนะครับผมไม่ต้องไปแย่งกับใครไม่ต้องไปทะเลาะกับสมาคมกีฬาใดๆนะครับเราจะสามารถปลดล็อกศักยภาพของคนไทยและภาคการท่องเที่ยวได้แค่ไหนปัจจุบันเนี่ยเวลาจะเช่าสนามราชมังคลาแต่ละครั้งเนี่ยจะต้องมีค่าเก็บหญ้าแล้วก็ปูหญ้า6 ล้านบาทใช้เวลา2 อาทิตย์แปลว่าอะไรแปลว่า6 ล้านบาทเนี่ยจะถูกส่งต่อไปให้ผู้เข้าชมตั๋วมันก็แพงผู้จัดงานก็ต้องมีค่าใช้จ่ายราคาสูงนะครับทำให้เราได้ยินมาตลอดเวลาว่าคอนเสิร์ตเมืองไทยเนี่ยมาแล้วก็เข้าไม่ถึงอยู่ดีนะครับตรงนี้จะเข้ามาตอบโจทย์ได้เต็มที่แล้วพอมันต้องใช้เวลา2 อาทิตย์การที่เราจะเอาตารางว่างของราชมังคลาเนี่ยไปฟิตกับตารางว่างของศิลปินระดับโลกเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือหนึ่งในคีย์ประสบการณ์ระดับโลกชิ้นหนึ่งที่ผมคิดว่าตัว Entertainment Complex เนี่ยจะสามารถนำมาให้ประเทศได้อย่างแน่นอนนะครับศูนย์การแสดงสินค้าและวัฒนธรรมไทยของไทยเนี่ยมีประวัติศาสตร์นะครับคนไทยเนี่ยมีศักยภาพในการทำของสร้างสรรค์ศิลปะสร้างสรรค์ขึ้นมาจำนวนมากสร้างมูลค่าได้มากมายแต่ปัจจุบันเราอาจจะยังไม่มีพื้นที่หรือเวทีเพียงพอที่จะให้เขาได้สามารถเอาสินค้าและการบริการเหล่านั้นเนี่ยเข้าไปโชว์ให้กับนักท่องเที่ยวระดับโลกได้ Entertainment Complex เนี่ยเขียนไว้ในพรบชัดเจนนะครับว่า 10% ของพื้นที่เนี่ยจะต้องแบ่งไว้ให้การแสดงวัฒนธรรมไทยการเอาของสินค้าไทยไปขายสินค้าโอท็อปไทยสินค้าการเกษตรไทยอาหารไทยนวดไทยหรือแม้กระทั่งการแสดงโชว์ของไทยต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นเวทีที่สามารถทำให้คนไทยสามารถเข้าไปหารายได้นะครับชาวต่างชาติได้เขาสามารถเข้ามาเยี่ยมชมศักยภาพของคนไทยได้มากขึ้นสเตเดียมที่ว่าเนี่ยนอกจากเอาไปใช้จัดคอนเสิร์ตอาจจะใช้เป็นเขาเรียกว่าเป็นโฮสต์คลับหรือโฮสต์สเตเดียมของการจัดกีฬาขนาดใหญ่ก็ได้นะครับการจัดกีฬามวยไทยที่สามารถจุคนได้ 70,000-80,000 คนการแข่งขัน e-sport หรือแม้กระทั่งทีมชาติไทยในรูปแบบต่างๆก็สามารถมาใช้ประโยชน์ได้แปลว่าคนไทยจะได้เข้าชมรายการพวกนี้ด้วยนักกีฬาไทยนักแสดงไทยมีโอกาสได้ขึ้นไปแสดงฝีมือในตรงนี้ด้วยนะครับศูนย์ประชุมนานาชาติขนาดใหญ่ปัจจุบันเราก็มีอยู่แล้วแต่อาจจะยังมีไซส์ไม่เพียงพอหรือเปล่าอย่างงานลาสเวกัสเนี่ยทุกๆปีเขาจะมีโฮสต์งาน IMEX เป็นงานจัดแสดงสินค้าระดับใหญ่ที่สุดในโลกที่มีคนเดินทางไปเที่ยวเป็นล้านๆคนเราก็อยากให้ตรงนั้นมันเกิดขึ้นในประเทศไทยด้วยได้อีกอันนึงที่ลาสเวกัสมีคืองานที่เรียกว่า Consumer Electronic Goods Product ทุกครั้งที่เวลา Google หัวเว่ยหรือบริษัทแกดเจ็ตต่างๆไปเปิดตัวสินค้าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเขาไปเปิดตัวที่ลาสเวกัสนะครับดึงรายได้เข้าไปมหาศาลสร้างนวัตกรรมมหาศาลเกิดการทำ business matching มหาศาลนะครับเราสามารถเอียร์มาร์คพื้นที่ตรงนี้มาไว้เพื่อรองรับตรงนั้นได้สามารถทำงานร่วมกับศูนย์ประชุมแห่งชาติที่เรามีอยู่แล้วแล้วก็เครือข่ายโรงแรมที่มีอยู่แล้วเนี่ยเพื่อปลดล็อกตรงนี้ได้สร้างรายได้ในทุกมุมมองโรงแรมหรูห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่อันนี้ประเทศไทยก็มีอยู่แล้วแต่ถ้าเราสามารถดึงห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ที่มีแบรนด์อื่นๆเข้ามาได้มากกว่านี้เนี่ยนักท่องเที่ยวก็จะมีโอกาสได้มาใช้จ่ายได้มากขึ้นนะครับคนไทยก็จะมีโอกาสได้เข้าไปเลือกสรรสินค้าที่มาจากทั่วโลกได้มากขึ้นนะครับในสิงคโปร์เนี่ยตอนแรกก่อนที่มารีนาเบย์แซนด์จะเปิดเนี่ยสมาคมโรงแรมเขากังวลมากว่าถ้ามีโรงแรมมาเพิ่มอีก 1,000-2,000 ห้องเนี่ยเขาจะอยู่กันยังไงมันจะมากระทบภาคการท่องเที่ยวหรือเปล่าแต่สุดท้ายกิจกรรมที่มันตามเข้ามากับ Entertainment Complex หรือ Encom เนี่ยมันสร้าง occupancy rate สร้างดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาจนกระทั่งทุกคนตอนนี้ยกระดับขึ้นมาหมดเลยโรงแรมทุกที่ occupation rate ของสิงคโปร์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 70% all year round นะครับยกระดับขึ้นมาได้ทั้งอุตสาหกรรม
Encom นอกจากนี้จะมีพิพิธภัณฑ์สวนสนุกสวนน้ำที่ล้ำสมัยคือผมมีลูก2คน8 ขวบกับ6 ขวบผมก็อยากให้เขาได้มีประสบการณ์ระดับโลกแบบนี้ผมก็อยากให้เขาได้ไปดูมิวเซียมที่สามารถเปิดโลกทัศน์ของเขาได้ผมก็อยากให้เขาได้ไปเที่ยวในที่ที่เป็นสวนสนุกที่มีแบรนด์ระดับโลกดิสนีย์แลนด์ยูนิเวอร์แซลเพื่อให้เขาได้มีประสบการณ์ใหม่ๆระดับโลกทุกครั้งต้องเดินทางไปต่างประเทศแล้วก็เป็นที่น่าเสียดายก็ต้องยอมรับว่าในปัจจุบันเนี่ยเด็กและเยาวชนส่วนใหญ่ของประเทศเราเนี่ยก็คงไม่มีโอกาสได้สามารถเดินทางไปต่างประเทศได้แต่ถ้าเราสามารถดึงสิ่งเหล่านี้เข้ามาอยู่ในประเทศเราได้กำหนดลงไปในนโยบายว่าเด็กและเยาวชนของประเทศไทยเนี่ยจะต้องเข้าถึงสิ่งเหล่านี้ได้ในราคาที่ย่อมเยาแล้วก็เข้าถึงได้เนี่ยเราจะสามารถปลดล็อกประสบการณ์ให้เขาขนาดไหนนะครับเราจะสามารถสร้างประสบการณ์ชีวิตเปิดโลกทัศน์ของเขาได้ขนาดไหนสร้างเยาวชนที่มีความเข้มแข็งเป็นพลเมืองของโลกได้ในอนาคตต่อนะครับแน่นอนร้านอาหารระดับมิชลินสตาร์อาหารไทยไม่มีใครบีทได้ในโลกอยู่แล้วนะครับศูนย์โอท็อปไทยสินค้าวัฒนธรรมของไทยการแกะสลักสินค้าถักทอทุกอย่างไม่มีใครบีทของไทยในโลกอยู่แล้วแต่ Entertainment Complex เนี่ยจะสร้างเวทีจะสร้างแพลตฟอร์มให้เขาสามารถเอาสินค้าเหล่านี้ขึ้นไปขายสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าการเกษตรเพิ่มการจ้างงานจ้างอาชีพนะครับ creativity ความคิดสร้างสรรค์สินค้าการบริการต่างๆจะถูกเอาไปส่งเสริมจะถูกเอาไปโชว์ออฟอยู่ในพื้นที่แอเรียเหล่านี้ได้แล้วก็พื้นที่สาธารณะแน่นอนนะครับผมประเทศไทยโดยเฉพาะในกรุงเทพแล้วก็ในเมืองใหญ่ๆเนี่ยอาจจะยังขาดพื้นที่สาธารณะถ้าเราสามารถสร้างแลนด์มาร์คอันใหม่ได้นะครับเป็นพื้นที่สีเขียวสร้างอากาศบริสุทธิ์สร้างปอดให้กับเมืองใดๆที่อยู่ในประเทศไทยได้เนี่ยจะดีแค่ไหนพื้นที่จัดกิจกรรมสาธารณะคอนเสิร์ตเอาท์ดอร์จัดงานดนตรีเอาท์ดอร์จัดงานแสดงเอาท์ดอร์ได้นะครับตรงนี้ก็สามารถสร้างกิจกรรมแล้วก็สร้างดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เช่นเดียวกันที่จอดเรือสำราญครูซหรือว่ายอทเทอร์มินอลจะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวมูลค่าสูงคนเหล่านี้เนี่ย spending ต่อหัวเนี่ยมหาศาลดึงเขาเข้ามาจอดเข้ามาในกลางเมืองของเราเลยก็ได้นะครับก็เป็นโอกาสอีกอันหนึ่งที่ผมคิดว่าประเทศไทยไม่ควรจะพลาดไปก็สุดท้ายเพื่อให้การกระจายตัวของเศรษฐกิจเป็นมากกว่าการท่องเที่ยวนะครับผมเราคิดว่าตัว Entertainment Complex ก็ควรจะต้องมีศูนย์นวัตกรรมที่เกี่ยวกับการสตาร์ทอัพธุรกิจแห่งอนาคตด้วยเป็นอินคิวเบเตอร์ให้สตาร์ทอัพเนี่ยได้เข้ามาเจอกับนักลงทุนต่างๆนะครับเป็นโอกาสให้นักลงทุนหรือนักผู้ลงทุนหรือสตาร์ทอัพเอ็นเตอร์เพรเนอร์ต่างๆได้เข้ามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของเราในอนาคตก็สุดท้ายนะครับผมก็อยากให้ท่านลองจินตนาการดูนะครับว่ามันคือสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่มันคือคอนเทนต์ที่ประเทศไทยจะสามารถนำไปขายได้ all year round ทั้งปีนะครับมันคือมหานครที่เอาประสบการณ์ระดับโลกเข้ามาเพื่อผลประโยชน์ของคนไทยทุกคนถามว่าทำไมควรจะต้องมี Entertainment Complex ถ้าท่านดูจากหน้านี้ก็จะเห็นว่าทุกประเทศในเขตภูมิภาคเราเนี่ยมีเกือบหมดแล้วประเทศเราเนี่ยเริ่มช้ากว่าเขาเป็น10 ปีแต่ก็เป็นข้อดีเพราะเราได้เรียนรู้จากเขามาแล้วว่าแต่ละโมเดลเนี่ยมันมีประโยชน์หรือว่ามีโทษยังไงบ้างมี pro and con ยังไงบ้างนะครับจะเห็นตัวเลขที่แต่ละประเทศสามารถสร้างมูลค่าและผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจได้อย่างชัดเจนจริงๆแล้วมันมีรายละเอียดมากอย่างสิงคโปร์เนี่ยเพิ่งประกาศสร้างขยายโครงการ Marina Bay Sands เขาเรียกว่า IR2 นะครับซึ่งจะเป็นการลงทุนสร้างตึกขึ้นมาใหม่โรงแรมอีก500 กว่าห้องนะครับศูนย์ประชุมอีก 15,000 ห้องนะครับมูลค่าการลงทุนประมาณ 6,000 ล้านหรือเกือบ200,000 ล้านบาทนะครับที่โอซาก้าแน่นอนถ้าท่านได้ยินข่าว MGM ก็เริ่มตอกเสาเข็มแล้วมูลค่าโครงการก็ประมาณเท่าๆกัน 6-8,000 ล้านเหรียญนะครับสร้างหอประชุมแห่งชาติขนาดใหญ่สร้างทัวริสต์เซ็นเตอร์ขนาดใหญ่ขึ้นมาเลยนะครับที่แซนโตซาที่สิงคโปร์เพิ่งสร้างมินเนี่ยนแลนด์ไปท่านอาจจะเคยดูมินเนี่ยนการ์ตูนนะครับและตอนนี้กำลังจะขยายอควาเรียมหรือสวนน้ำขนาดใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับมูลค่าการลงทุนมหาศาลเหมือนกันประมาณ 2,000 ล้านนะครับที่บริษัทที่ชื่อวินกำลังจะสร้างอัลมาจันที่ UAE นะครับอีก 8,000 ล้านพื้นที่ทำสระว่ายน้ำเนี่ยประมาณผมจำตัวเลขประมาณ 30,000 ตารางเมตรจะเป็นพูลขนาดใหญ่ที่อยู่ outdoor 50 นาทีจากสนามบินดูไบจะเห็นได้ชัดว่าทุกประเทศเนี่ยเห็นแล้วว่า Entertainment Complex เนี่ยสามารถตอบโจทย์การท่องเที่ยวได้นะครับสามารถยกระดับโครงสร้างพื้นฐานการท่องเที่ยวได้สามารถเปลี่ยน growth engine ตัวใหม่สร้าง growth engine ตัวใหม่ของภาคการท่องเที่ยวขึ้นมาได้เอาล่าสุดเวียดนามก็เพิ่งประกาศมา 2,500 ล้านเหรียญนะครับที่จะทำ Entertainment Complex ทีนี้เราจะเลือกโมเดลแบบไหนนะครับก็จริงๆในโลกเนี่ยมันมีอยู่3โมเดลหลักๆในการทำ Entertainment Complex นะครับอย่างแรกคือเปิดไลเซนส์จำนวนเยอะนะครับอยู่กระจายอยู่ตามที่ต่างๆอยู่ตามล็อบบี้โรงแรมต่างๆตามจังหวัดเล็กจังหวัดน้อยทั่วไปอันนี้คือโมเดลแรกนะครับโมเดลที่2คือสร้างไว้ในที่ที่ห่างไกลเลยเหมือนลาสเวกัสส
สมัยก่อนนะครับไปสร้างไว้กลางทะเลทรายเลยแล้วก็หวังว่าความเจริญจะถูกดึงดูดออกไปอันที่3คือโมเดลที่เราเลือกคือโมเดลเหมือนสิงคโปร์ UAE หรือที่ญี่ปุ่นนะครับก็คือจำกัดจำนวนไลเซนส์ให้มีจำนวนน้อยแล้วบังคับให้การลงทุนเนี่ยเป็นการลงทุนขนาดเมกะไซส์เท่านั้น XXL 1 แสนล้านบาทขึ้นไปเท่านั้นนะครับโมเดลนี้มันจะมาพร้อมกับการลงทุนขนาดใหญ่ที่เข้ามายกระดับตัวอุตสาหกรรมขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับและมาพร้อมกับมาตรฐานการกำกับดูแลระดับโลกนะครับเราต้องการที่จะดึงมาตรฐานระดับโลกดึง global best practice เข้ามาประกอบกับ local governance ของเรานะครับเพื่อสร้างมาตรการในการป้องกันมาตรฐานในการกำกับดูแลที่เข้มแข็งที่สุดนะครับอีก2โมเดลเราคิดว่ามันก็มีความเสี่ยงเหมือนกันโมเดลแรกเนี่ยที่จะเปิดตามที่ต่างๆเนี่ยเราดูตามประเทศเพื่อนบ้านที่เรามีการศึกษามาในชั้นกรรมาธิการแล้วก็พบว่า1การลงทุนไม่ได้เกิดขึ้นเป็นจำนวนที่มากเพียงพอไม่ได้มีอะไรใหม่2คือการกำกับดูแลเนี่ยเป็นไปได้ยากมากถ้ามันถูกกระจายออกไปในที่ต่างๆนะครับโมเดลที่2ถ้าเราจะสร้างไปอยู่ที่ไกลๆเนี่ยก็ปรากฏว่าผลที่ได้จากภาคการท่องเที่ยวเนี่ยมันอาจจะกระจุกตัวอยู่ใน entertainment complex นั้นแต่สิ่งที่เราอยากได้ที่เราเลือกโมเดลที่3เนี่ยตามข้อที่เราศึกษามาในการพัฒนาคืออยู่ใกล้กับแหล่งคมนาคมขนส่งและที่สำคัญคืออยู่ใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆเพราะว่าอะไรเพราะมองว่าตัว entertainment complex เนี่ยนอกจากเราจะดึงลงทุนเข้ามาแล้วเนี่ยเราต้องการให้เขามาเที่ยวที่นี่แล้วก็ไปเที่ยวในแหล่งท่องเที่ยวข้างๆด้วยนะครับกระจายรายได้ออกไปให้ภาคส่วนทุกอย่างให้กว้างขวางที่สุดนั่นคือสาเหตุที่ทำไมเราเลือกโมเดลเหมือนสิงคโปร์แล้วก็ตัวเลขก็ชัดเจนว่าผลลัพธ์ทางเศรษฐกิจของสิงคโปร์เนี่ยขยับ GDP เขาได้ 1-2%การลงทุน15ปีที่แล้วเนี่ย300,000 ล้านอันนี้ยังไม่รวมตัว IR2 ที่เมื่อกี้ผมเพิ่งพูดไปนะครับ 6,000 กว่าล้าน 6,000 กว่าล้านเหรียญก็ประมาณเกือบ 200,000 ล้านบาทนะครับการจ้างงาน 20,000 ตำแหน่งอันนี้ก็เมื่อ15ปีที่แล้วเหมือนกันแต่ปัจจุบัน Marina Bay Sands ที่เดียวก็ 12,000 แล้วเพราะฉะนั้นแซนโตซาอีกประมาณ 12,000 เหมือนกันเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วการสร้างงานเยอะกว่านี้อีกนะครับเพิ่มรายได้ภาษีขึ้น 4.4 แสนล้านบาทนะครับแล้วก็ภาคการท่องเที่ยวเนี่ยเปลี่ยนไปเลยสิงคโปร์ถ้าท่านไปเที่ยวตรงเมืองไลออนแล้วท่านลองยกมือบังตัวตึกมารีนาเบย์แซนด์ไว้อันนั้นคือสิงคโปร์สมัยก่อนแล้วลองยกมือออกปุ๊บภาพทัศน์วิสัยทัศน์หรือว่าแลนด์สเคปของตัวเมืองสิงคโปร์นี่เปลี่ยนไปนะครับผมสมัยก่อนสิงคโปร์ไม่ใช่เมืองท่องเที่ยวพอตัดสินใจที่จะทำ entertainment complex เนี่ยเขาสามารถเปลี่ยน growth engine ของเขาจากที่แต่ก่อนเป็นแค่ภาคการเงินอย่างเดียวเป็นธุรกิจอย่างเดียวกลายมาเป็นเสือตัวใหญ่ที่สำคัญในภาคการท่องเที่ยวไปด้วยนะครับ entertainment complex ไม่ใช่การพนันออนไลน์นะครับคนละเรื่องแยกกันชัดเจนนะครับในพรบเขียนไว้ชัดเจนว่าพนันออนไลน์ไม่อนุญาตให้เกิดขึ้นในนี้นะครับและรัฐบาลก็ยังเดินหน้าในการปราบปรามแล้วก็กำจัดพนันออนไลน์อยู่ด้วยนะครับปัจจุบันเนี่ยเราปิดเว็บไซต์ไป 90,000 กว่าเว็บแล้วนะครับผมปิดบัญชีม้าไปประมาณ 700,000 กว่าบัญชีแล้วนะครับเป็นคนละเรื่องกันอย่างชัดเจนนะครับเราต้องการการลงทุนที่เขาเรียกว่าเป็นออนแลนด์ก็คือลงทุนเป็น land based entertainment complex มีการลงทุนเกิดขึ้นจริงยกระดับโครงสร้างพื้นฐานจริงๆนะครับมีเงินเข้ามาในประเทศจริงๆมีการจ้างงานจ้างอาชีพจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นคนละเรื่องกับพนันออนไลน์นะครับแล้วก็ไม่ใช่ทุกคนที่สามารถเข้าไปเล่นในคาสิโนได้นะครับเราไม่ได้เปิดฟรีนี่ไม่ได้เป็นฟรีคาสิโนไม่ได้เป็นการพนันฟรีออนไลน์ไม่ได้เป็นการพนันเสรีใดทั้งสิ้นนะครับมาตรฐานการดูแลชัดเจน1ห้ามโฆษณานะครับในพรบก็เขียนไว้ชัดเจนเหมือนกันว่าห้ามทำการโฆษณาหรือสื่อประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับคาสิโนเด็ดขาดนะครับพนักงานทุกคนเนี่ยถูกอบรมแน่นอนเราจะต้องถูกเขียนไปในกฎที่มันกฎหมายลูกที่ตามมาว่าเขาจะต้องมีหน้าที่ในการช่วยดูกลุ่มเสี่ยงต่างๆคนที่อาจจะมีความเสี่ยงในด้านการติดการพนันคนที่มีรายได้น้อยคนที่เข้ามาบ่อยๆคนที่เริ่มเล่นการพนันแบบที่ไร้การควบคุมนะครับพนักงานทุกคนจะต้องถูกอบรมแล้วก็ถูกบังคับให้ช่วยสังเกตพฤติกรรมเหล่านี้นะครับมาตรการครอบคลุมทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับการติดการพนันถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเราก็คิดว่า prevention อย่างเดียว work ก็คือ prevention คือการป้องกันก็คือการปราบปรามแต่จริงๆจากประสบการณ์ในหลายๆประเทศทั่วโลกเนี่ยพบว่าจริงๆมันต้องทำให้มันครบบูรณาการทุกรูปแบบตั้งแต่เขาเรียกว่าหลักการชื่อปีเตอร์นะครับ P คือ prevention นะครับ E คือ education T คือ treatment นะครับ E อีกตัวหนึ่งคือ enforcement แล้วก็ R คือ research แปลว่าอะไรแปลว่าปัญหาการติดการพนันเนี่ยมันไม่สามารถป้องกันได้ด้วยแค่การป้องกันไม่ให้เขาเล่นอย่างเดียวแต่จริงๆมันต้องเป็นการรักษาเขาอย่างยั่งยืนนะครับเป็นโครงการที่เข้าไปมีการอบรมมีการวิเคราะห์วินัยเรื่องจิตวิทยาต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในสิงคโปร์ก็คือเมื่อ entertainment complex เหล่านี้เข้ามาเนี่ยเขานำเงินที่ได้ earmark มาจากค่าไลเซนส์หรือค่าภาษีเนี่ยมาสปอนเซอร์การศึกษาเหล่านี้มาสปอนเซอร์ศูนย์บำบัดเหล่านี้เพื่อให้สามารถแก้ปัญหาการพนันได้อย่างยั่งยืนและมาตรฐานนี้เราก็จะนำมาใช้ในประเทศไทยเช่นเดียวกันนะครับเรื่องการฟอกเงิน
จริงๆแล้วถ้าไปดูสิงคโปร์เนี่ยเพิ่งมี national study เกี่ยวกับ anti money laundering หรือปัญหาการฟอกเงินเนี่ยพบว่าธุรกิจแบงก์ธุรกิจอสังหาธุรกิจขายพวกจิวเวลรี่เนี่ยมีความเสี่ยงด้านการฟอกเงินมากกว่า entertainment complex ซะอีกใน gaming floor หรือในพื้นที่ entertainment complex นะครับทุกตารางนิ้วจะถูกครอบคลุมไปด้วยกล้องวงจรปิดเพราะฉะนั้นมันจะเป็นที่สุดท้ายที่คุณจะสามารถมาทำการฟอกเงินได้นะครับการห้ามเข้าคาสิโนมี3รูปแบบนะครับ1คือ self seclusion ถ้าคุณไม่มั่นใจในตัวเองคิดว่าเราคงไม่สามารถทนแรงดึงดูดของการเล่นพนันได้คุณก็สามารถแบนตัวเองออกไปอันที่2คือ secondary หรือว่า family exclusion ถ้าคุณคิดว่าคนในครอบครัวของคุณเนี่ยมีความเสี่ยงแล้วก็ไม่ได้อยากเข้ามายุ่งเกี่ยวกับการพนันคุณก็สามารถแบนคนในครอบครัวไปได้สุดท้ายคือ third party exclusion ก็คือรัฐบาลเองสามารถแบนคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงต่างๆได้คนที่มีประวัติอาชญากรรมนะครับอีกหน่อยเราอาจจะพิจารณาคนที่เคยล้มละลายหรือเปล่าเรื่องพวกนี้กฎเกณฑ์พวกนี้เราสามารถมาพูดคุยแล้วก็ปรับกลุ่มให้มันรัดกุมได้เสมอนะครับแล้วก็แน่นอนการลงทะเบียน Know Your Customer ทุกบาททุกสตางค์ที่มันเข้ามาในพื้นที่ Entertainment Complex เนี่ยจะต้องถูก audit จะต้องถูก record ไว้จะต้องถูกจัดเก็บข้อมูลไว้นะครับทุกคนที่เข้ามาจะต้องทำการสแกนหน้าจะต้องทำการสแกนพาสปอร์ตจะต้องทำการสแกนบัตรประชาชนเพื่อเก็บข้อมูลไว้เพื่อให้ operator เนี่ยสามารถรู้ได้ทันทีว่าคนเหล่านั้นเป็นใครเป็นกลุ่มเสี่ยงหรือเปล่าเป็นคนที่ได้รับการแบนจากข้อแรกๆหรือเปล่าถูกไหมครับแน่นอนการตรวจสอบที่มาของเงินตามมาตรฐานของปปงบริษัทระดับโลกที่เราพูดคุยกันมาเนี่ยมาพร้อมกับมาตรฐานการกำกับดูแลระดับโลกเขาถูก regulate โดยสำนักงานกำกับดูแลของอเมริกาของสิงคโปร์ของมาเก๊าเขาอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ที่อเมริกาเพราะฉะนั้นมาตรฐานในการกำกับดูแลมาตรฐานในการดูแลเรื่องเนี่ยการฟอกเงินเนี่ยมันมาในมาตรฐานระดับโลกเขาไม่สามารถมาเสี่ยงเอาชื่อเสียงเขามาเสี่ยงในประเทศไทยด้วยการหย่อนยานได้ออเปอเรเตอร์ที่เรามองไว้เนี่ยต้องการกฎหมายที่เข้มงวดเขาอยากเข้ามาแข่งขันในenvironment ในสภาพแวดล้อมที่มีความเข้มงวดนะครับเพราะเขาถือว่าบริษัทของเขาเนี่ยเป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะครับเฝ้าระวังการใช้เงินปกติแน่นอนทุกบาททุกสตางค์ที่เข้าออกจากตรงนั้นจะถูก trace ได้หมดการฟอกเงินถ้าสมัยก่อนเนี่ยในตัว entertainment complex หรือ gaming area ทำได้อย่างเดียวก็คือแลกชิปมาสมมติ10 ล้านแล้วก็เล่นสัก100,000แล้วก็แลกเงินออก10 ล้านแล้วก็บอกว่าเงินนี้ได้มาจากการพนันแต่ในปัจจุบันมันไม่สามารถทำได้แล้วอย่างที่ผมเรียนไปว่าปัจจุบันอุตสาหกรรมมันพัฒนาตัวเองขึ้นมาเยอะแล้วมีประสบการณ์พวกนี้เยอะแล้วเพราะฉะนั้นทุกบาททุกสตางค์ที่คุณแลกออกมาเนี่ยสมมติคุณแลกออกมา100เนี่ยคุณจะต้องเอามาใช้ในเกมมิ่งเนี่ยอย่างน้อยๆ 90%ถ้าไม่ถึงเวลาคุณแลกเงินคืนมันจะถูกสแตมป์ลงไปในเช็คหรือเวลาโอนหรือแม้กระทั่งในเงินสดของคุณเลยว่าเงินเหล่านี้เป็น non winning ก็คือไม่ได้มาจากการชนะในการเล่น gaming area เพราะฉะนั้นอันนี้ชัดเจนนะครับว่าการฟอกเงินเนี่ยเกิดขึ้นยากเป็นไปไม่ได้เลยแล้วกันว่าจะเกิดขึ้นในพื้นที่ gaming area เหล่านี้นะครับสุดท้ายแน่นอนอายุต่ำกว่า20เข้าไม่ได้อันนี้ก็เป็นรายงานที่เมื่อกี้ผมเรียนไปนะครับสิงคโปร์เองเนี่ยเพิ่งมีการทำ national risk assessment ทั้งประเทศเขาดูอุตสาหกรรมที่มันเกี่ยวกับการเงินทั้งประเทศเลยนะครับแล้วก็พบว่าอุตสาหกรรมที่ธนาคารอสังหาริมทรัพย์หรือเมื่อกี้ผมเรียนไปพวกหินมีค่าจิวเวลรี่ต่างๆมีความเสี่ยงด้านการฟอกเงินสูงกว่าธุรกิจ entertainment complex มากนะครับก็เงินลงทุนนะครับทำไมเป็นสิ่งที่จำเป็นตอนนี้นะครับเราต้องการยกระดับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวอันนี้เป็นโอกาสที่จะทำให้นักลงทุนเอกชนเข้ามาลงทุนสร้างเมกะโปรเจกต์ให้กับประเทศไทยนะครับเงินลงทุนอย่างน้อย100,000 ล้านผมว่าอันนี้เป็นตัวเลขที่ต่ำมากที่ทางคลังทำไว้จริงๆแล้วถ้าดูตัวเลขอย่างที่เมื่อกี้ผมบอกไปตรงมารีนาเบย์แซนเองก็ตามหรือที่ UAE ก็ตามเนี่ยผมมองว่าอย่างน้อยๆเนี่ย300,000 ล้านบาทนี่ต้องมีนะครับผลกระทบทาง GDP ในช่วงก่อสร้างนี่ก็ 0.23% นะครับวัสดุก่อสร้างเกิดขึ้นในประเทศไทยแน่นอนนะครับสินค้าโต๊ะตู้เตียงต่างๆผ้าห่มหมอนต่างๆเนี่ยของเมืองไทยแน่นอนนะครับการจ้างงานทุกอย่างเนี่ยเป็นคนไทยแน่นอนนะครับและหลังให้เปิดบริการแล้วก็จะสามารถช่วย GDP ไปได้ถึง 0.2 ถึง 0.8% แล้วแต่การคาดการณ์แต่ผมคิดว่าอันนี้เป็นการคาดการณ์ที่ค่อนข้าง conservative หรืออยู่ในค่อนข้างอยู่ใน low range จริงๆแล้วผมคิดว่ามันสามารถสร้างผลกระทบทางเศรษฐกิจได้สูงกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับสร้างรายได้ให้การท่องเที่ยวเนี่ย100,000 ถึง 200,000 ล้านบาทจากกิจกรรมที่เมื่อกี้ผมได้เล่าให้ฟังไปเนี่ยคอนเสิร์ตขนาดใหญ่ร้านอาหารห้างสรรพสินค้าสวนน้ำสวนสนุกมิวเซียมเรือยอชต์พวกนี้สามารถยกระดับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของเราได้ชัดเจนนะครับการจ้างงาน 9,000 ถึง 15,000 เมื่อกี้สิงคโปร์มารีนาเบย์แซนเจ้าเดียวก็ 12,000 เข้าไปแล้วเพราะฉะนั้นผมคิดว่าตรงนี้เป็นตัวเลขที่สามารถไปได้ไกลกว่านี้ครับก็ทำให้นักท่องเที่ยวใช้จ่ายเพิ่มขึ้นอันนี้คือต่อทริปนะครับ 22,000 จริงๆแล้วตัวเลข
เมื่อกี้บอกว่าตัวเลขภาคการท่องเที่ยวคนไทยตอนนี้ใช้เงินอยู่ประมาณ 5,000 ถึง 6,000 บาทต่อวันใช่ไหมครับสมมติคูณ10ไปก็ประมาณ 50,000 บาทอันนี้จะเพิ่มขึ้นมาอีก 22,000 ก็คือ additional มาจาก 50,000 บาทต่อทริปนะครับผมฉะนั้นตัวเลขการใช้จ่ายเนื่องจากเรามีกิจกรรมที่มันมากขึ้นเรามีกิจกรรมที่มันเพิ่มมูลค่ามากขึ้นสามารถยกระดับการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวลงมาแน่นอนตอบโจทย์ยุทธศาสตร์ที่เมื่อกี้ผมเรียนไว้ตั้งแต่แรกนะครับเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติ 5-20% อันนี้เรามาจากพื้นฐานที่ค่อนข้างสูงนะครับแต่ผมคิดว่าด้วยกิจกรรมต่างๆด้วยตัว man-made destination ด้วยกิจกรรมนิทรรศการโชว์ระดับโลกเนี่ยเราจะสามารถดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาและที่สำคัญที่สุดคือทำให้ low season ของเราเนี่ยมันไม่เป็น low season อีกต่อไปเราจะเป็น seasonless tourism คือเราสามารถพัฒนาระบบการท่องเที่ยวสามารถดึงดูดเงินจากภาคการท่องเที่ยวออกมาได้ตลอดทั้งปีก็นอกจากนั้นรายได้ให้รัฐนะครับผม 12,000 ถึงประมาณเกือบ 40,000 ล้านบาทในด้านของภาษีนะครับนอกจากนั้นโรงแรมสวนสนุกห้างสรรพสินค้าเราก็สามารถเก็บภาษีแวตภาษีรายได้เพิ่มนะครับอีก 8,000 ถึง 35,000 ล้านรายได้จากตัวไลเซนส์อีกอย่างน้อยๆ 3,000 กว่าล้านนะครับรายได้จากตัวค่าธรรมเนียมอีกอย่างน้อยๆ 3,000 กว่าล้านเหมือนกันอันนี้ตัวเลขเราก็เปรียบเทียบกับที่สิงคโปร์นะครับเพราะฉะนั้นนอกจากรายได้ที่จะมาช่วยอุตสาหกรรมท่องเที่ยวas a whole และรัฐบาลยังสามารถจัดเก็บรายได้ได้มากขึ้นด้วยนะครับแล้วเราจะใช้ไปทำอะไรก็แน่นอนนะครับเราพร้อมจะรับฟังนะครับผมในพรบณตอนนี้ยังไม่มีเขียนไว้แต่เป็นจุดประสงค์และเป้าหมายของเราอยู่แล้วว่าจะพยายามเขียนพรบให้รัดกุมยิ่งขึ้นเมื่อมันเข้าไปอยู่ในชั้นกรรมาธิการก็คือกำหนดลงไปเลยว่าเงินที่เราเก็บได้เนี่ยจะเอาไปทำอะไรบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นสนับสนุนทุนการศึกษาหรือไปเรียนต่อต่างประเทศนะครับสร้างงานสร้างโอกาสให้กับเด็กและเยาวชนในประเทศนะครับพัฒนาเยาวชนด้านดนตรีด้านกีฬาด้านเทคโนโลยีต่างๆนะครับปัจจุบันเนี่ยเราใช้เงินจากภาษีเหล้าบุหรี่เนี่ยมาช่วยสนับสนุนสสสอยู่แล้วใช่ครับสนับสนุนกองทุนกีฬาสนับสนุนไทย PBS อยู่แล้วนะครับจริงๆแล้วตรงนี้ก็เป็นโมเดลคล้ายๆกันเราสามารถเก็บเงินตรงนี้เพื่อมาสนับสนุนสิ่งอื่นๆที่สามารถสร้างโอกาสได้นะครับโครงสร้างพื้นฐานต่างๆการดูแลรักษาระบบสาธารณสุขต่างๆก็สามารถทำได้จัดตั้งโครงการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางในชุมชนที่อาจจะได้รับผลกระทบนะครับทำ CSRคนที่ได้ใบอนุญาตเนี่ยจะต้องมีการทำ CSR อย่างต่อเนื่องที่มาเก๊าเนี่ยเขายกเมืองหนึ่งให้ไปพัฒนาเลย1 operator เนี่ยเลือกเมืองหนึ่งเลือกตำบลหนึ่งไปพัฒนาเลยนะครับเพราะฉะนั้นอันนั้นก็เป็นสิ่งที่เราพยายามจะทำเหมือนกันนะครับสนับสนุนกิจกรรมสาธารณประโยชน์ต่างๆส่งเสริมชุมชนรอบๆโครงการนี่ก็สิ่งที่ต้องทำอยู่แล้วจัดสรรงบประมาณเนี่ยสร้างบ้านราคาย่อมเยาก็สามารถทำได้นะครับพัฒนาโครงสร้างพื้นที่ในพื้นที่ที่ห่างไกลเราอาจจะไม่ต้องให้เขาไปพัฒนาจังหวัดที่เขาไม่ได้อยู่ก็ได้สมมุติว่าเขาอยู่ที่จังหวัด A เราอาจจะให้เขาไปพัฒนาจังหวัด C ที่อยู่ห่างไกลอาจจะต้องการการพัฒนาที่มากกว่าก็ได้นะครับแล้วก็แน่นอนเรื่องการป้องกันแล้วก็เยียวยานอกจากโครงการที่เขาจะมาลดผลกระทบที่เกี่ยวกับการพนันหรืออาชญากรรมแล้วเนี่ยเขาจะต้องแบ่งรายได้ส่วนหนึ่งมาเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบด้วยนะครับและแน่นอนที่สิงคโปร์เนี่ยเก็บส่วนหนึ่งมาใช้เป็นรางวัลนำจับเพื่อให้ตำรวจนะครับสามารถนำไปจับการพนันผิดกฎหมายได้ด้วยนะครับแล้วก็แน่นอนจัดทำโครงการที่ให้ความรู้เกี่ยวกับข้อเสียเกี่ยวกับการพนันเหมือนกับที่สสสทำก็ผมอยากจะขอว่าวันนี้อยากใช้เวทีนี้ในการได้เล่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วก็ได้แชร์วิสัยทัศน์ของประเทศให้ฟังนะครับผมแล้วก็อยากจะใช้จุดนี้เป็นจุดเริ่มต้นในการรับฟังข้อวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆด้วยนะครับเพื่อให้เราสามารถไปปรับปรุงพรบEntertainment Complex เนี่ยให้มีความรัดกุมมากยิ่งขึ้นนะครับพรุ่งนี้เข้าใจว่าก็มีงาน Round Table ที่ภาคเอกชนจัดนะครับชื่องาน TECR นะครับซึ่งก็จะมี Operator จากต่างประเทศมานะครับมาเล่าวิสัยทัศน์ของเขานะครับอันนี้เป็นมุมของรัฐบาลแล้วแต่จริงๆถ้าเป็นไปได้ก็อยากเชิญทุกคนไปร่วมรับฟังในงานนั้นว่า Operator แต่ละเจ้าเนี่ยมองถึงวิสัยทัศน์ในการลงทุนประเทศไทยอะไรบ้างและเขามีมาตรการอะไรบ้างถ้าท่านอยากจะลงรายละเอียดอยากจะถามจากเขาก็ได้แต่เราใช้แนวคิดอันนั้นเนี่ยมาประกอบในการร่างพรบอยู่แล้วนะครับแล้วก็สุดท้ายคือรัฐบาลเนี่ยไม่อยากให้ประเทศไทยต้องเสียโอกาสไปอีกที่เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังเนี่ยโครงการในหลายๆประเทศเนี่ยดึงดูดการลงทุนระดับแสนล้านรวมๆกัน 4-5 โครงการเนี่ยระดับ1 ล้านล้านบาทนะครับการแข่งขันในภาคการท่องเที่ยวเนี่ยมีจะเข้มข้นขึ้นทุกวันนะครับทุกคนกำลังลงทุนเพื่อยกระดับการท่องเที่ยวของตัวเองผมคิดว่าประเทศไทยเราอาจจะเริ่มช้ากว่าคนอื่นแต่ผมคิดว่าเราอาจจะอยู่ในจุดที่ไม่สามารถเสียโอกาสตรงนั้นได้ไปอีกแล้วครับยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับถ้าเกิดใครมีคำถามเดี๋ยวเชิญได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวขออนุญาตจัดเวทีสักเล็กน้อยนะคะเซสชั่นต่อไปเป็นเซสชั่น Q&A เรียนขอเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีช่วยจุลพันธ์ด้วยค่ะอาจจะรีแลกซ์กันสัก5 นาทีสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าสู่ช่วงของ Q&A ค่ะ โอเคพี่มันชิดกันเลยนะท่านจะได้ถามนะ ใกล้ชิดกันดี ใกล้ชิดกันเนี่ยเดี๋ยวตัว PowerPoint แล้วก็ไอตัวสไลด์ข้างหลังเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะส่งไปให้ทางหลังผ่านไปทางหรือว่าเดี๋ยวส่งได้ค่ะได้แต่จริงๆขึ้น QR code สำหรับยิงได้อยู่ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวส่งต่อไปแต่ว่าถ้ายิง QR code ก็จะขึ้นได้เลยนะคะโอเคพร้อมไหมคะท่าน พร้อมครับพร้อม ได้เลยค่ะใครมีคำถามแรกเรียนเชิญได้เลยนะคะครับ กรอบเวลานะครับเราคงถามถึงไทม์ไลน์พอดีเดี๋ยวเสียงมันไม่เข้าไปในคำถามก็ย้อนคำถามให้นะครับเราไม่ได้มีความเร่งรัดเราทำให้รอบคอบนะครับสิ่งสำคัญคือทำกฎหมายให้มันคลีนให้มันมีความพร้อมที่สุดโดยเฉพาะในประเด็นที่อาจจะเป็นข้อห่วงใยของสังคมนะครับกระบวนการเนี่ยตอนนี้กฎหมายก็มันไม่ได้อยู่ในอำนาจของครม.หรืออยู่ในอำนาจของผู้เสนอนะครับมันเป็นอำนาจของสภาผู้แทนราษฎรตอนนี้มันไปจ่ออยู่ในเรื่องแรกของสมัยประชุมที่จะเปิดมาในช่วงกรกฎาคมนะครับซึ่งเราก็คงไม่ได้มีอำนาจในการไปเปลี่ยนแปลงอะไรตรงนั้นเมื่อเปิดมาก็พิจารณาวาระหนึ่งตั้งกรรมธิการนะครับเมื่อตั้งกรรมธิการแล้วเนี่ยระยะเวลาในทำกฎหมายโดยทั่วๆไปท่านก็ทราบดีว่าใช้เวลาเป็นปีครับกว่ากฎหมายจะจบทั้งขั้นตอนของสภาแล้วก็ขั้นตอนของวุฒิสภาโดยเฉพาะกฎหมายที่มีความซับซ้อนเช่นพรบ Entertainment Complex นะครับมันก็ต้องถกกันต้องปรับแก้กันซึ่งเป็นอำนาจโดยชอบของรัฐสภานะครับหลังจากนั้นเมื่อมีกฎหมายเสร็จเนี่ยก็มีขั้นตอนอีกครับเช่นเรื่องของการตั้งเป็นคณะกรรมการระดับชาตินะครับตามที่กฎหมายกำหนดนะครับมีการตั้งหน่วยงานขึ้นมานะครับมีในเรื่องของการต้องไปทำการศึกษาความเป็นไปได้ในหลายๆมิติเช่นว่าพื้นที่ใดสถานที่ใดรวมถึงองค์ประกอบของสิ่งที่ควรจะต้องเกิดขึ้นในแต่ละจุดนะครับเช่นที่คุณจอมได้พูดถึงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสนามกีฬาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสวนสนุกระดับโลกต่างๆเนี่ยนะครับตรงนี้ก็ต้องมีการศึกษาให้มีความชัดเจนนะครับจึงจะมีการออกเป็นลักษณะของ TOR เพราะฉะนั้นระยะเวลาเนี่ยก็หลายปีครับก็เป็นปีๆอยู่นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเนื่องด้วยอายุของสภามีจำกัดนะครับก็มีเหลืออีก2 ปีเท่านั้นหากไม่เสร็จสิ้นในเรื่องของตัวกฎหมายเนี่ยก็ต้องเริ่มต้นใหม่ที่ศูนย์ก็เป็นการเสียโอกาสออกไปก็เป็นการผลักโอกาสออกไปข้างหน้าอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหากเป็นไปได้เนี่ยก็คงจะดำเนินการโดยเฉพาะในเรื่องของตัวกฎหมายเนี่ยให้เสร็จในสมัยของรัฐบาลชุดนี้ไม่ใช่ครับมันจ่ออยู่แล้วครับยังไงมาเรื่องแรกก็การพิจารณาเรื่องแรกก็ต้องเป็นเรื่องนี้หากสภาไม่มีความเห็นเป็นอื่นพูดถึงอะไรครับเปลี่ยนแปลงทางการเมืองต้องมีเรื่องต้นใหม่นอกจากคิดว่ามันหมดอายุ2 ปีอันนี้ในกรณีหากครบอายุของสภามันมีอยู่2 ทางเลือกสำหรับรัฐบาลชุดถัดไป1คือยืนยันกฎหมายหรือปัดตกหากปัดตกก็ต้องขึ้นมาก็ต้องถามว่าใครจะหยิบยกขึ้นมาพิจารณาอีกครั้งนะครับหากว่ายืนยันกฎหมายนะครับโดยปกติก็ต้องเริ่มใหม่ที่การตั้งกรรมาธิการคือเริ่มที่0นะครับมันก็จะต้องมาเริ่มใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยระยะเวลา2 ปีเศษเนี่ยโดยปกติกฎหมายทำเสร็จครับถ้าเราจริงจังกับมันนะครับก็มีความเชื่อมั่นว่าจะทำให้เสร็จในสมัยนี้ได้เนื่องจากมันเป็นกฎหมายการเงินเนี่ยนะครับถ้าเกิดพิจารณาในวาระแรกเนี่ยแล้วมีสมาชิกในสภาผู้แทนราษฎรไม่เห็นด้วยยกมือไม่สนับสนุนจนไม่ผ่านในกังวลไหมครับว่าจะเกิดสถานการณ์นี้ขึ้นมาไม่กังวลครับเพราะว่ามันเป็นกฎหมายที่เสนอโดยคณะรัฐมนตรีก็เป็นพรรคการเมืองซึ่งมีเสียงข้างมากในสภาอยู่แล้วนะครับประเด็นแรกประเด็นที่2ก็คือกฎหมายการเงินหรือไม่กฎหมายการเงินเนี่ยไม่ได้มีประเด็นที่เขียนกำกับไว้อยู่ในรัฐธรรมนูญนะครับก็แต่เราก็ทำเต็มที่ครับเราก็เชื่อมั่นว่าหากเราชี้แจงทำความเข้าใจนะครับ
ก็ทุกอย่างก็เป็นไปได้โดยราบรื่นได้ครับ วันนี้เหมือนรัฐบาลเนี่ยมาฉายภาพให้ประชาชนแล้วก็ให้คนทั่วไปได้เห็นแล้วว่าถ้าเอ็นเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์เกิดขึ้นเนี่ยไม่ใครจะได้อะไรแต่ถ้าถามความรู้สึกของประชาชนเขาก็กลัวว่าถ้าเกิดขึ้นแล้วเนี่ยสังคมมันจะทำให้ระบบต่างๆมันพังเลยไหมรัฐบาลจะยืนยันยังไงว่าถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยสิ่งต่างๆแม้แต่คาสิโนมันจะไม่มองจนทำให้สังคมไทยมันพัง ขออนุญาตทวนคำถามให้เข้าในไลฟ์นะคะที่คำถามถามว่าถ้าเกิดทำแล้วเนี่ยจะยืนยันได้ไหมว่าคาสิโนจะไม่มอมเมาประชาชน ครับก็เราเลือกโมเดลอย่างที่เมื่อกี้ผมได้เรียนชี้แจงไปนะครับคือเราได้เลือกโมเดลแล้วว่าโมเดลไหนเนี่ยเราจะได้ประโยชน์มากกว่านะครับผมก็คือเป็นโมเดลที่เราดึงดูดการลงทุนขนาดใหญ่นะครับนักลงทุนที่เข้ามาพูดคุยกับเราเนี่ยมันมาพร้อมกับมาตรฐานระดับโลกคือมันจะไม่เป็นโมเดลเหมือนที่เราอาจจะเคยได้ยินประเทศเพื่อนบ้านบางอย่างหรือก็เกิดกระแสที่เขามีการตีขึ้นมาเฮ้ยถ้ามันมาแล้วมันจะมีการมุมเมามันจะเป็นปล่อยฟรีอย่างที่ผมเมื่อกี้เรียนไปมันไม่ใช่เสรีใดๆนะครับการเข้าถึงเนี่ยไม่ได้เข้าไปง่ายๆถ้าไปที่สิงคโปร์เนี่ยถ้าท่านไม่ได้ตั้งใจไปหาท่านก็หาไม่เจอนะพื้นที่ที่การจะเล่นอยู่ตรงไหนถูกไหมครับมันจะเป็นโมเดลแบบนั้นคือจะมีสัดส่วนที่ชัดเจนการเข้าออกจากตรงนั้นจะมีการตรวจสอบอย่างชัดเจนแล้วก็มาตรฐานในการป้องกันผลกระทบทางลบของสังคมเนี่ยก็จะมีชัดเจนตัวนักลงทุนเองไม่ได้ต้องการให้จะมามอมเมาใครทั้งสิ้นเขาต้องการที่จะอยู่ในประเทศใดประเทศหนึ่งหรือให้การลงทุนนั้นเกิดขึ้นในระยะยาวแล้วก็เกิดขึ้นอย่างยั่งยืนเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่โมเดลของเขาอยู่แล้วครับแล้วก็ไม่ใช่โมเดลที่รัฐบาลเลือกด้วยครับ สำหรับความดูการพรีเซนต์ตุ๊กตาตัวล่าสุดของเอกเทนเมนต์ของผมสักครู่แล้วความรู้สึกเหมือนมันเป็นมุมบวกเป็นข้อดีหมดเลยครับอยากถามด้านนึงคืออะไรบ้างที่เป็นข้อเสียของเอกเทนเมนต์ของเด็กครับแล้วก็อะไรบ้างความกังวลขออนุญาตถามท่านรัฐมนตรี ขออนุญาตทวนคำถามนะคะถามว่าอะไรบ้างที่เป็นข้อเสียและอะไรบ้างที่เป็นข้อกังวลของท่านรัฐมนตรี แน่นอนข้อกังวลของทางรัฐบาลไม่ได้แตกต่างจากสังคมนะครับแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับกลไกในการกำกับดูแลแล้วก็ตัวกฎหมายที่จะร่างขึ้นมา ซึ่งเรามีความเชื่อมั่นครับว่ากฎหมายที่เราทำเนี่ยสุดท้ายมันจะสามารถควบคุมกำกับผลกระทบในเชิงลบได้ มันก็เชื่อมกับคำถามเมื่อสักครู่นั่นแหละว่าแล้วมันจะเกิดเหตุการณ์มอมเมาคนในสังคมหรือไม่ซึ่งเรายืนยันว่าด้วยกฎหมายที่มีเนี่ยวันนี้ต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งว่าในสังคมมันก็มีคนไทยที่เดินทางไปเล่นการพนันอยู่ต่างประเทศก็มีจริงๆนะครับวันนี้เราต้องการดึงให้เขากลับมาอยู่ในระบบและอยู่ในหูตาของรัฐบาลที่สามารถกำกับดูแลและช่วยเหลือได้มีกลไกในการที่จะมีเงินเม็ดเงินส่วนหนึ่งเนี่ยที่จะเอียมาร์กก็คือ direct ไปยังการช่วยเหลือการเยียวยาต่างๆที่เรียกว่าปีเตอร์เมื่อสักครู่เนี่ยนะครับกระบวนการต่างๆเนี่ยสามารถดำเนินการได้จากการพูดคุยนะครับในส่วนของ operator เนี่ยเราก็เริ่มพูดคุยใน operator หลายๆส่วนนะครับจะมีการนัดหมายเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกลุ่มที่เป็นสวนสนุกระดับโลกนะครับก็จะมาคุยกลุ่มที่จะทำสนามกีฬาระดับแบบเป็น indoor stadium ก็จะมาคุยนะครับกลุ่มที่เป็นการโชว์แบบที่เป็นโชว์แสงสีเสียงระดับโลกเนี่ยก็กำลังจะเข้ามาคุยนะครับในกลุ่มที่เป็นoperator ผู้ที่ทำ gaming areaก็มีการพูดคุยแล้วบ้างนะครับเหมือนที่ออกข่าวไปผมก็ไม่ได้ปิดบังอะไรนะครับก็มีการพูดคุยเพราะว่าเราคุยด้วยความบริสุทธิ์ใจแล้วเราก็เอาสถานการณ์ปัจจุบันคุยกับเขาเพื่อที่จะรับฟังความเห็นสิ่งที่เขายืนยันตรงกันนะครับก็คือหากเราโมเดลของเราเป็นเรื่องของ entertainment complex คือไม่ใช่การทำคาสิโนแบบใช้คำว่าเบี้ยหัวแตกคือมีทุกจังหวัดมีทุกพื้นที่เนี่ยหากเราทำลักษณะนี้เนี่ยนะครับเราต้องดึง operator ซึ่งเป็นระดับท็อปของโลกเท่านั้นและการที่เขาจะมาคือกฎหมายจะต้องมีความศักดิ์สิทธิ์กฎหมายจะต้องมีการกำกับดูแลที่เข้มงวดเพราะว่าเหมือนที่คุณจอมได้พูดในการนำเสนอเนี่ยเขาเป็นบริษัทซึ่งมีการขึ้นทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์อยู่ในต่างประเทศเนี่ยเขาก็ไม่พร้อมที่จะเข้ามาในพื้นที่ที่ดำเนินการแล้วมีความคลุมเครือบริษัทเขาจะกลายเป็นบริษัทซึ่งเป็นพื้นที่ในการฟอกเงินด้วยอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็กลัวนะครับและด้วยกลไกเทคโนโลยีในปัจจุบันนะครับและกลไกการกำกับดูแลของทั้งรัฐและของออเปอเรเตอร์เหล่านี้เนี่ยก็มีตัวอย่างการศึกษาที่ชัดเจนว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมันไม่ใช่พื้นที่ที่จะมาทำอะไรผิดกฎหมายได้ในพื้นที่ของเกมมิ่งแอเรียได้อีกต่อไปมันเป็นไปไม่ได้แล้วนะครับมาถึงจุดนี้แล้วมั่นใจว่ามีข้อดีมากกว่าข้อเสียแน่นอน แน่นอนครับไม่งั้นรัฐบาลคงไม่เสนอเข้ามานะครับและนี่คือโอกาสของประเทศไทยในการที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจที่จำเป็นนะครับเราไม่สามารถที่จะหยุดนิ่งได้
การแข่งขันในตลาดโลกการท่องเที่ยวเนี่ยนักท่องเที่ยวในแต่ละปีก็มีจำนวนเท่านี้นะครับทุกประเทศเขาก็แข่งขันกันในการดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับวันนี้หลาย ๆ ประเทศทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นดูไบที่ UAE ไม่ว่าจะเป็นที่ญี่ปุ่นประเทศเพื่อนบ้านเราทุกที่แข่งขันกันสร้าง Tourist Man-made Destination ด้วยโมเดลของ Entertainment Complex เราก็มีความจำเป็นและผมเชื่อมั่นว่าด้วยศักยภาพของประเทศไทยด้วยการทำกฎหมายที่มีความเหมาะสมนะครับประเทศไทยเราเนี่ยหากเดินหน้าในเรื่องนี้จะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้อย่างมีนัยสำคัญและที่สำคัญก็คือไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับ เดี๋ยวขออ เดี๋ นุ ยวขออนุ ญา ญา ต ต เส เสริ ริม ม ขออนุญาตเสริมแป๊บนึงก็คือปัจจุบันเนี่ยมันมีการเล่นการพนันเถื่อนอยู่แล้วใช่ไหมครับผม 80-90% ของคนที่เล่นอยู่ตามบ่อนตามชายแดนที่มันอยู่ในเกรย์แอเรียเนี่ยก็เป็นคนไทยที่เดินทางไปเล่นถูกไหมครับฉะนั้นเงินที่มันออกไปจากระบบเนี่ยสุดท้ายมันก็ไปfinance สแกม call center อุตสาหกรรมค้ามนุษย์ค้ายาเสพติดครับแล้วก็ในหลาย ๆประเทศเนี่ยเขาก็มองเห็นแล้วว่าไอ้ prevention หรือการป้องกันการแบนอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้ผลเพราะสิ่งที่มันตามมาก็คือธุรกิจสีเทาที่มันจะต้องผุดออกมายังไงคนอยากที่จะหาประสบการณ์อยากจะสนุกกับตรงนี้เหมือนเวลาที่เราสมัยก่อนที่เราเอาหวยใต้ดินขึ้นมาเป็นหวยบนดินนะครับเราปฏิเสธมันไม่ได้แต่เราจะเอาขึ้นมายังไงภายใต้การกำกับดูแลที่เข้มงวดสิงคโปร์สมัยก่อนก็มีบ่อนเถื่อนอะไรเถื่อนแต่เพราะว่าพอมีไอ้ตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นจุดที่คนสามารถไปเล่นไปสนุกของเขาได้เป็นสิทธิ์ของเขาที่สามารถทำได้แต่ทำในกรอบที่มีการควบคุมชัดเจนสามารถเอาเงินที่มันเป็นเงินสีเทาซึ่งตอนนี้มันกลับมาหลอกหลอนคนไทยผ่าน call center พวกนี้เอากลับขึ้นมาในระบบยังไงก็มีประโยชน์มากกว่าครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดคำถามที่คนที่ยังไม่เคยถามนะคะที่ก่อนได้เลยค่ะ ขออนุญาตค่ะคือก่อนหน้านี้มีข้อเสนอจากหลายๆท่านนะคะเสนอว่าทำไมไม่ทำ wellness complex หรือว่าอะไรที่เป็นลักษณะด้านเชิงสุขภาพที่ต่อยอดจากเรื่องของภูมิปัญญาเดิมที่ของไทยมีอยู่แล้วไม่ควรจะไปดันเรื่อง entertainment complex ตรงนี้ท่านมองยังไงบ้างว่าทำไมไม่ทำไปด้าน wellness complex นะคะข้อ 2 ค่ะเรื่องของโครงสร้างของคณะกรรมการระดับชาตินะคะหน้าตาจะเป็นยังไงอำนาจในการออกใบอนุญาตหรือว่าให้ใบอนุญาตเนี่ยไม่ให้ใบอนุญาตเนี่ยมีเงื่อนไขหรือว่าต้องผ่านคณะกรรมการขั้นตอนมันจะเป็นยังไงบ้างคะ แม้คนคำถามนะคะมี2คำถามคือ1ทำไมไม่ทำ wellness นะคะทำไมถึงการเลือกเป็น entertainment complex คำที่2คือเรื่องของสัญญาแล้วขออนุญาตเปิดสไลด์ไปที่หน้ารวมอีกอันนึงค่ะที่เป็นรวมที่มีอยู่เนี่ยคำถามแรกก่อนนะครับเราไม่ได้เลือกเพราะเราเดินหน้าทั้ง2 อย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ health and wellness hub เนี่ยเราก็เดินหน้า financial hub เราก็เดินหน้าไปติดตามข่าวสารดูเลยอย่างที่เราทำ Ignite Thailand เนี่ยมันหลายมิติอันนี้เป็นเพียงอีก1มิติเป็นอีก1โครงการเหมือนที่สไลด์ที่ได้นำเสนอเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นสไลด์นี้หรือเปล่าไม่ใช่นะครับมีอีกสไลด์หนึ่งที่เป็นการพูดถึงว่ามีโครงการอะไรบ้างโดยเฉพาะในการขับเคลื่อนภาคการท่องเที่ยวจะเห็นว่า Entertainment Complex เป็นเพียงแค่1ไอเทมอื่นๆในการขับเคลื่อนภาคการท่องเที่ยวเรายังมีอีกมากมายแล้วเราก็ยังเดินหน้าในการทำมันต่อไปนะครับมันไม่ใช่เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งแต่อันนี้ก็เป็นหนึ่งในโครงการและมีความสำคัญนะครับในเรื่องของคณะกรรมการระดับชาติคุณจอม ก็ เสริมหน่อย ท่านนายกเป็นประธานนะครับแล้วก็รัฐมนตรีที่มีส่วนเกี่ยวข้องคลังมหาดไทยท่องเที่ยวพม.ก็อยู่ในนั้นหมดเพราะว่าเราต้องการให้การพิจารณาตัวใบอนุญาตเนี่ยเป็นไปอย่างรอบคอบใช่ไหมครับจริงๆที่เรามอบให้ท่านนายกเป็นประธานเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นการให้ความรับผิดชอบสูงสุดนะครับผมให้ผู้นำของประเทศผู้นำรัฐบาลเนี่ยเป็นตัวตัดสินใจนะครับเราไม่ได้มีการหลบซ่อนอะไรไม่ได้มีการให้อำนาจที่สุดอาณาเขตหรือไม่มีลิมิตหรืออะไรก็ตามแต่เรามองว่าเป็นการมอบความรับผิดชอบให้กับนายกซึ่งมันเป็นนโยบายใหม่ใช่มันเป็นนโยบายที่มีการวิพากษ์วิจารณ์พูดถึงเยอะถูกต้องเพราะฉะนั้นเราถึงจะยกระดับความรับผิดชอบขึ้นไปให้สูงที่สุดนะครับทุกหน่วยงานมีการเกี่ยวข้องหมดสำหรับขั้นตอนในการขออนุญาตตอนนี้กำลังพิจารณาอยู่ที่สิงคโปร์เขามีขั้นตอนอะไรที่น่าสนใจก็คือเขาเรียกว่า RFC ก่อน Request for Concept นะครับก่อนที่จะทำ RFP คือ Request for Proposal Request for Concept แปลว่าอะไรแปลว่า Operator แต่ละเจ้าที่สนใจจะยื่นเนี่ยต้องโชว์ก่อนแล้วว่าเขาจะมาสร้างอะไรบ้างให้ประชาชนช่วยกันคิดช่วยกันอ่านอันนั้นผมเข้าใจว่าเป็นจุดเปลี่ยนพอมีคนเสนอไอ้ตัว Universal มา Sentosa มาเป็นการเปลี่ยนความคิดของสังคมได้พอสมควรก็เป็นขั้นตอนที่น่าสนใจนะครับแต่ในรายละเอียดก็คือเมื่อเราเปิดเขาเรียกว่า RFP หรือ Request for Proposal หรือ TOR หรืออะไรก็ตามเนี่ยผู้ยื่นจะต้องยื่นเข้ามาว่า1เขาจะสร้างอะไรบ้างใช่ไหมครับตัว4+1บัญชีแนบท้ายเนี่ยหน้าเมื่อกี้ก็คือจะสร้างสวนสนุกจะสร้างมิวเซียมจะสร้างสเตเดียมจะสร้างอะไรบ้างใช่ไหมครับ2จะมีการพัฒนาแรงงานไทย
เป็นอย่างไรแล้วสัดส่วนในการจ้างแรงงานไทยจะต้องเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ในแต่ละปีอันเนี้ยเขียนอยู่ในพรบเลย3ก็คือมาตรการที่เมื่อกี้ผมบอกไม่ว่าจะเป็นการป้องกันผลกระทบทางสังคมนะครับมาตรการป้องกันการฟอกเงินพวกนี้มันต้องซับมิตมาหมดเลยว่าเข้าไปปุ๊บพื้นที่นี้มันจะต้องมีกล้องเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ฉะนั้นรายละเอียดพวกนี้มันจะอยู่ในการยื่นโครงการทั้งหมดแล้วก็สุดท้ายก็คือตัวไลเซนส์นะครับที่เขาจะต้องจ่ายในปีแรกและปีต่อๆไปนะครับเพราะฉะนั้นครับ ว่านี้เนี่ยถือเป็นหนึ่งในการปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจไทยแล้วก็จะช่วยสร้างศักยภาพการเติบโตของเศรษฐกิจไทยกลับมาได้เร็ว ครับก็ วันนี้ทวนคำถามก่อนนะคะ เป็นหนึ่งในการปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจไทยหรือเปล่า แล้วก็จะทำให้ศักยภาพของเศรษฐกิจไทยกลับมามากน้อยแค่ไหนค่ะ ครับผมคิดว่าก็คิดว่าน่าจะเป็นนะครับอย่างที่ผมบอกว่าสมัยก่อนหรือสมัยนี้ก็ตามเนี่ยเราพึ่งแซนซีซันเคาน์เจอร์ที่ผมเรียนไปเนาะเราอากาศดีทะเลสวยแม่น้ำสวยภูเขาสวย แล้วก็คนไทยมีมิตรภาพที่ดีแต่สุดท้ายเนี่ยไอ้ตรงนั้นมันอาจจะไม่สามารถแข่งขันในบริบทการท่องเที่ยวสมัยใหม่ได้แล้วนะครับทุกประเทศทำหมดทุกประเทศใช้ตรงนี้เป็นตัวชูโรงเป็นตัวดึงกิจกรรมเป็นตัวดึงรายได้เป็นการตัวดึงโชว์ต่างๆเข้ามาหมดเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ทำเราก็จะเสียโอกาสที่สำคัญไปเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันจะเป็นจุดสำคัญในการสร้าง growth engine ตัวใหม่และเป็นการยกระดับท่องเที่ยวของเราได้แน่นอน มาให้โตเป็นระดับศักยภาพ ครับ 5%เหลือ ใช่อย่างที่ว่าถ้าเราสามารถแก้ปัญหาตรง low season ไปได้เอาแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวก่อนนะครับสามารถมี indoor stadium ขนาดใหญ่ที่สามารถจัดงานโชว์ที่สามารถทำได้อย่างเป็นศักยภาพ แล้วทำได้ all year round ทั้งปีเนี่ยผมแค่ตรงนี้ก็ถือว่า make big difference แล้วนะครับเพราะอย่างที่เห็นว่าตัวเลขการท่องเที่ยวไทยหัวปีท้ายปีเราจะสูงแล้วเนี่ยหลังจากสงกรานต์ไปเนี่ยจะเห็นว่าตัวเลขมันลดลงทุกๆปีแล้วก็จะมาพีคทีตอนช่วงปลายปีถ้าเราหากิจกรรมใหญ่ๆระดับโลกงานที่มีขนาด 70,000 80,000 คนเข้ามาได้ทุกอาทิตย์ทุกวีคเอนทุกวีคเอนเนี่ยมันจะสามารถรีบาลานซ์ตรงนั้นขึ้นมาได้เลยครับ ไม่เอาคาสิโนได้ไหม เอาแค่เอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์อื่น มันเป็นโมเดลทางธุรกิจนะครับ ซึ่งหากเราตัดในเรื่องของคาสิโนออกไป ก็ต้องยอมรับความจริง ประเทศไทยเราการลงทุนบางประเภทมันก็เกิดขึ้นไม่ได้ เราขอให้เอกชนมาลงทุน 3-4 หมื่นล้านเพื่อทำอินดอร์สเตเดียมขนาด 70,000 ที่นั่ง ถามบอกว่าใครจะมาลงทุนแล้วเขาจะคืนทุนได้อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องเป็นองค์ประกอบที่รวมเข้าด้วยกัน ซึ่ง business model นี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ครับต่างประเทศเขาก็ทำกันเป็นเรื่องปกติ แล้วก็มีการรวมองค์ประกอบหลายๆอย่างเข้าด้วยกัน เหมือนกับถ้าเกิดว่าไปที่สิงคโปร์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ที่เป็นสวนต้นไม้นะครับสวนลูกชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ที่เป็นตัวอาคารที่เป็นรูปเรือนั่นนะครับหรือว่าพื้นที่อื่นๆที่ใกล้เคียงเนี่ยเป็นรวมอยู่ในโครงการเดียวกันที่มีการลงทุนโดยเอกชนที่มาลงทุนในโครงการ Entertainment Complex ของเขาเช่นเดียวกันครับอยากให้มองในขออนุญาตเสริมนิดนึงก็คือในสิงคโปร์เนี่ยตอนนี้กว่าครึ่งหนึ่งของลูกค้าเขาเนี่ยเป็นลูกค้าที่เรียกว่า VIP ก็คือมีเงินฝากเข้ามาเกิน100,000 เหรียญสิงคโปร์ดอลลาร์ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำก็คือคนที่เข้ามาเล่นเนี่ยเป็นคนที่มีศักยภาพทางเศรษฐกิจอยู่แล้วไม่ได้เป็นกลุ่มเปราะบางมีเงินเหลือมีรายได้เหลือแล้วก็อยากเข้ามาเล่นสนุกตรงนี้แล้วเราเก็บรายได้เก็บภาษีจากคนกลุ่มนั้นเนี่ยมาหล่อเลี้ยงผลประโยชน์อีก 90% ที่คนในประเทศจะได้มันคือการกระจายรายได้เก็บรายได้จากคนที่มีเงินที่มีศักยภาพออกมากระจายแล้วก็มาสร้างเนี่ยสิ่งปลูกสร้างสาธารณะซึ่งสามารถสร้างผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจได้มหาศาลนะครับอยากให้มองว่าเป็นมุมนั้นเหมือนกัน ๆ เดี๋ยวโอเคค่ะเริ่มก่อนได้เลยค่ะ ถามเรื่องของโลเคชั่นนะคะตอนที่มีนักลงทุนเข้ามาสอบถามกระทรวงการคลังนะคะว่าจะสามารถสร้างในเรื่องของเบื้องต้นเราชี้แจงไปยังไงในเรื่องของแหล่งที่จะใช้สร้างนะคะในโลเคชั่นมีจุดยังไงบ้างเขาเข้าใจตรงกันนะครับเขาเข้าใจตรงกันเพราะว่าเขาก็อ่านตัวกฎหมายนะครับก็สิ่งที่เข้าใจตรงกันก็คือสุดท้ายเนี่ยรัฐบาลจะต้องกำหนดพื้นที่ให้นะครับซึ่งอันนี้เขาเห็นด้วยกับเราเพราะว่าเอกชนเองเนี่ยที่มาพบแล้วเนี่ยนะครับเขาไม่ต้องการแข่งขันที่ไม่สามารถชี้วัดถึงคุณภาพถึงศักยภาพของเขาได้เพราะหากไปแข่งขันกันเรื่องของพื้นที่คือแต่ละคนไปหาแอคควายที่ดินกันมาเองเนี่ยถึงเวลามันจะกลายเป็นแข่งขันกันที่โลเคชั่นซึ่งมันจะทำให้แต่ละคนมีความได้เปรียบและเสียเปรียบซึ่งไม่เท่าเทียมเขาก็มองในมุมว่าสุดท้ายเนี่ยหากรัฐบาลสามารถที่จะจัดสรรพื้นที่ให้ได้แล้วทุกคนมาบิดแข่งกันด้วยโครงการที่เขานำเสนอด้วยไอ้ request for concept
request for proposal ที่จะลงมาในพื้นที่ต่างๆเนี่ยในพื้นที่ที่รัฐกำหนดเนี่ยจะเป็นการแข่งขันที่เป็นธรรมแล้วเขาพร้อมที่จะแข่งขันว่าเขาจะสามารถนำเสนอสิ่งที่ดีกว่าให้กับประเทศไทยได้ ต้องมีกี่แห่งกี่ไลเซนส์ ตรงจุดนี้ไม่ได้คุยกันนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยหลังจากที่มีการพบปะพูดคุยกับหลายๆส่วนนะครับหลายๆภาคส่วนรวมถึงคนที่คัดค้านด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยเราก็มองว่ามันเป็นไปได้นะหากเรากฎหมายมันสามารถกำหนดได้นะครับเราสามารถที่จะแก้ไขได้ว่าเราควรจะมีจำนวนที่จำกัดหรือไม่เพื่อให้เกิดความสบายใจกับทุกฝ่าย เพราะว่าคนที่คัดค้านส่วนหนึ่งก็ยังไปมองมิติว่าเดี๋ยวเราจะไปเป็นเหมือนประเทศเพื่อนบ้านที่มันมีเป็นดอกเห็ดเลยนะครับขึ้นมาเป็น20-30 ที่อย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่โมเดลของเราและเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเรากำหนดแต่ว่าคนที่มาลงทุนจะต้องเป็นนักลงทุนรายใหญ่คือเป็นการลงทุนขนาดแสนล้านเท่านั้นเนี่ยเราก็มองตัวเลขตัวนี้ไว้เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ครับที่จะขึ้นมาเป็นทุกจังหวัดทุกอำเภอเนี่ยมันจะไม่เห็นเด็ดขาดนะครับแต่การกำหนดหากกำหนดแล้วจะทำให้ทุกฝ่ายสบายใจขึ้นตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่คงต้องไปคุยกันในกรรมาธิการค่ะขออนุญาตเป็น3คำถามสุดท้ายนะคะแล้วก็ขอสำหรับพี่ที่ยังไม่ได้ถาม เรียนถามคำว่า 50 ล้านห้ามคนไทยเข้าแล้วคนไทยไม่กี่คนจะเข้าไปได้ เสร็จแล้วข้อที่สองการประมูลโครงการต่างๆที่มีความแตกต่างกันสนามกีฬาที่ท่องเที่ยวในโครงการแบ่งแยกการประมูลด้วยทั้งคนเดียวรับทั้งหมด มีเรื่อง50 ล้านแล้วใครจะเข้าไปเล่นได้กับอันนึงคือเรื่องของการประมูลค่ะ ครับเอาข้อที่2ก่อนแล้วกันจะเป็นการเข้ายื่นขอใบอนุญาตพร้อมกันเลยทั้งโครงการคือเขาต้องเข้ามาแล้วบอกว่าเขาจะสร้างอะไรบ้างโรงแรมห้างสรรพสินค้าสเตเดียมคือเขาจะไปจับมือเป็นคอนซอร์เทียมมาหลังบ้านแล้วก็มายื่นแอสบริษัทเดียวเลยนะครับเพื่อความง่ายต่อการให้ไลเซนส์นะครับแล้วก็ความชัดเจนความโปร่งใสว่าใครจะเป็นคนเข้ามาออเปเรตบ้างส่วนเรื่อง50 ล้านเนี่ยผมว่าอันนี้มันเป็นจุดที่ชี้ชัดนะครับว่ารัฐบาลรับฟังความเห็นมาตลอดอย่างที่เมื่อกี้ท่านจุลพันธ์ได้กล่าวไปพรบนี้ไม่ได้มีการเร่งรัดมีการศึกษาในชั้นสภามาก่อนแล้วรอบหนึ่งส่งกลับมาให้คลังยกร่างเสร็จเข้าครม.โยนไปให้คณะกรรมการพิเศษกฤษฎีกาอีกเพราะฉะนั้นมันผ่านขั้นตอนการปรับปรุงขั้นตอนการรับความเห็นก็มีผู้ที่ให้ความกังวลว่ามันควรจะต้องตั้งบาร์ให้สูงหน่อยแต่สุดท้ายก็ต้องไปรอในชั้นกรรมธิการแต่ว่าผมคิดว่าจุดประสงค์หลักๆมันมี2อย่างใช่ไหมครับยกระดับการท่องเที่ยวดึงดูดการลงทุนขนาดใหญ่2คือทำยังไงให้เงินที่มันอยู่นอกระบบที่มันเล่นอยู่ตามพนันบ่อนเถื่อนพนันเถื่อนที่มีอยู่นอกระบบเนี่ยกลับเข้ามาในระบบแล้วสามารถเก็บภาษีได้อย่างโปร่งใสเป็นธรรมนะครับฉะนั้นขั้นตอนนี้ก็ต้องรอดูในชั้นกรรมธิการครับผมว่าจะมีการหาจุดสมดุลยังไงบ้างค่ะ2คำถามสุดท้ายนะคะพี่ถามยังนะคะยังขออีกหน่อยขอให้คนอื่นที่ยังไม่ได้ถามแล้วกันนะคะเพราะเดี๋ยว2สุดท้ายละคืออยากจะกราบเรียนถามว่าที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยแล้วเกิดไม่ได้ทำเลยมันจะไม่สูญเปล่าหรอกครับเช่นท่านคำนึงหรือไม่ว่าท่านจะไปเจอด่านในสภาเลขาธิการภูมิใจไทยก็ตั้งป้อมอันนี้ข้อที่1ข้อที่2ท่านคำนึงถึงพวกองค์กรภาคประชาชนรอบสภาที่เขาจะเตรียมตั้งป้อมค้านนั่นหรือไม่และคิดว่าจะเชิญพวกเหล่านั้นอ่ะมาพูดคุยมานั่งฟังแบบนี้ถามท่านอย่างนี้หรือไม่งั้นเดี๋ยวขอสรุปเป็นคำถามนะคะก็คือจะแล้วก็อีกที่หนึ่งแล้วก็สุดท้ายถามท่านตรงๆว่าแล้วเหลืออีก2 ปีที่เหลือเนี่ยมันจะทันไหมในพฤษภา70เนี่ยจะหมดอายุเนี่ยแล้วถ้าไม่ทันท่านจะทำอะไรเอาเป็นว่าทั้งหมดเนี้ยจะดีลกับคนที่เห็นต่างอย่างไรค่ะครับก็ทำความเข้าใจนะครับส่วนทันไม่ทันเนี่ยมันก็2 ปีระยะเวลาเพียงพอนะครับเชื่อว่าขับเคลื่อนได้นะครับหากสุดท้ายสภาไม่เห็นชอบก็เป็นเรื่องของสภาก็ต้องยอมรับครับมันเป็นกลไกของกฎหมายนะครับผมจะไปตอบแทนสมาชิก500 คนในสภาผู้แทนกับสวอีก200 คนก็ตอบไม่ได้เนาะถึงเวลาถ้าเกิดว่าไม่ให้ความเห็นชอบก็คือก็ไม่ได้ทำนะครับก็เดินก็ไม่ผ่านแต่ว่าเรามีความเชื่อมั่นว่าหากเราทำความเข้าใจนะครับเราสื่อสารให้ครบถ้วนเนี่ยก็เป็นสิ่งซึ่งทุกฝ่ายน่าจะมาร่วมกันได้ครับเรากลไกของสภานะครับกลไกของสภาคือการรับฟังคือการพูดรัฐบาลนี้รับฟังมาโดยตลอดนะครับเราพร้อมที่จะพูดคุยทำความเข้าใจนะครับสภาเนี่ยมีหน้าที่ในการที่จะเดี๋ยวขอตอบจบก่อนได้ไหมครับตอบจบก่อนในสภาเนี่ยมีหน้าที่ในการที่จะเอาความเห็นที่มันแตกต่างนะครับมาเบลนด์เอามาเขย่ารวมกันเพื่อให้มันเกิดจุดที่มีความสมดุลที่สุดคือทุกฝ่ายยอมรับได้ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายที่สนับสนุนอยากให้เกิดนะครับก็อาจจะไม่ได้ทุกอย่าง
ฝ่ายที่อาจจะคัดค้านก็อาจจะต้องยอมถอยบ้าง เพื่อให้สามารถขับเคลื่อนนโยบายขับเคลื่อนสังคมได้ หากมันเป็นประโยชน์กับทุกคน หากมันเป็นประโยชน์กับประเทศ ผมเชื่อมั่นว่าสภาเนี่ยเราทุกคนพร้อมที่จะพูดคุยครับแล้วเราจะใช้ในเวทีของสภาในการไปทำตัวกฎหมายนี้ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนต่อไป ค่ะยังให้โควต้า2โควต้าเท่าเดิมนะคะ แต่ว่าขออนุญาตม้วนไปเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจที่กระทรวงการคลังน่าจะตอบได้ค่ะ อีก2คำถามค่ะสำหรับพี่ที่ยังไม่ได้เคยถามอีกไหมคะ ขอโทษครับคือค้างอย่างเดียวท่านจุลพันธ์องค์กรงบนอกสภาเนี่ยท่านไปประมาทเขาไม่ได้ก็เลยมากราบเรียนถามท่านว่า ตรงนี้ท่านมองเขาหรือไม่ แล้วอีกประการหนึ่งคิดว่าจะทำประชามติหรือไม่ซึ่งถามมันเยอะแยะแล้วตอบว่าไม่ทำอีกสักคำถามเดี๋ยวให้ตอบก่อนครับ ครับ เดี๋ยวขออนุญาต ตอบก่อนเดี๋ยวครับ ค่ะได้เลยค่ะ ให้เอาไง เดี๋ยวเอาเป็นเมื่อกี้ท่านจุลพันธ์ ตอบได้ไม่เป็นตอบไปแล้วจริงๆแล้วแต่ไม่เป็นไรก็ตอบเล็กน้อยก็ได้ก็คือในส่วนของคนข้างนอกก็ทำความเข้าใจครับจะเป็นม็อบจะเป็นอะไรก็มีหน้าที่ไปคุยครับอันนี้ซึ่งเราเปิดเวทีพร้อมพูดคุยอยู่แล้วนะครับส่วนกระบวนการกฎหมายเนี่ยรัฐธรรมนูญมันกำหนดอยู่แล้วว่าเดินหน้าอย่างไรนะครับต้องประชามติหรือไม่มันก็มีกฎหมายกำหนดอยู่ไม่ใช่อยู่ดีคิดทำก็ทำนะครับเพราะฉะนั้นหากมันเป็นไปตามเงื่อนไขก็เป็นไปตามนั้นแค่นั้นเองครับ ได้ค่ะ แต่เราก็มีการรับฟังในพรบเขียนไว้ชัดเจนว่าเราต้องรับฟังความเห็นของคนในพื้นที่ที่จะไปทำอยู่แล้ว ถูกต้อง นะครับแล้วในชั้นกรรมาธิการในชั้นสสก็เป็นตัวแทนของประชาชนเข้ามาช่วยกันตัดสินใจช่วยกันร่างช่วยกันปรับปรุงให้ร่างพรบนี้มีความรัดกุมขึ้นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็เดินตามขั้นตอนที่มันเป็นไปตามกฎหมายครับผม ค่ะเชิญเลยค่ะ คือในอาเซียนนะคะการแข่งขันกันเรื่องอินเทอร์เน็ตของ ใช่ เวียดนามมองว่าถ้ามันอยู่ที่ไทยเราจะแตกต่างจากเชลฟี่พวกนี้ยังไงบ้างแข่งกันแค่อาเซียนเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเอเจนต์เอกลักษณ์ต่าง ขออนุญาตทวนคำถามให้ผู้ชมทางบ้านได้ยินด้วยนะคะ ก็คือในอาเซียนเนี่ยมีหลายประเทศที่แข่งขันกัน แล้วเราเนี่ยจะแตกต่าง หรือว่าเราจะแข่งขันกับประเทศอื่นได้อย่างไรบ้าง ก็ตัวอย่างแรกก็คือแน่นอนพอกฎหมายมันผ่านเนี่ยสำนักงานเนี้ยที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยกำกับดูแลเนี่ยจะต้องมีการทำ feasibility study อย่าง in detail เพราะว่าตอนที่เราร่างกฎหมายกับตอนที่สำนักงานมันจัดตั้งแล้วเนี่ยบริบทของการท่องเที่ยวมันไม่เหมือนกันเราก็ต้องไปดูว่าโอซาก้าเขาสร้างมีอะไรบ้างสิงคโปร์ที่เขา expand IR2 Marina Bay Sands หรือ Sentosa ที่ขยายไปมีอะไรเวียดนามที่จะสร้างเขาจะมีอะไรแล้วเราต้องการอะไรที่จะเป็นการสร้างจุดเปลี่ยนเพราะฉะนั้นจะบอกว่าขั้นตอนนี้มันจะอยู่ในขั้นตอนในการทำการศึกษาอย่างชัดเจนอยู่แล้วแต่ที่แน่ๆที่เรา identify ได้เบื้องต้นคือ indoor stadium เราไม่มีแน่ๆถ้ามีตรงนั้นน่ะยังไงเราก็สามารถยกระดับการแข่งขันได้เพราะจริงๆประเทศไทยเป็นประเทศที่หลายๆคนอยากเข้ามาแสดงโชว์แสดงอีเวนต์แล้วก็มีคนที่อยากพร้อมมีเขาเรียกว่าอะไรมีผู้ชมที่พร้อมที่จะรับชมพวกนั้นอยู่แล้วครับแต่ผมว่าสุดท้ายก็ต้องไปดูในรายละเอียดอีกทีว่าเราต้องการอะไรกันแน่อยากได้ห้างสรรพสินค้า6ดาวอยากได้โรงแรม6ดาวอยากได้สวนน้ำขนาดใหญ่อยากได้มิวเซียมอยากได้อะไรก็ต้องไปดูว่าแต่ละประเทศเขามีอะไรครับ เสริมประเด็นนี้ในประเด็นแรกก็คือตัวประเทศไทยเอง เราไม่มีจุดใดที่ด้อยไปกว่าประเทศอื่น ๆ ที่แข่งขันอยู่ในอาเซียน หรือแม้แต่นอกอาเซียนก็ตาม เราไม่มีจุดใดที่ด้อยกว่าทั้งการท่องเที่ยวที่มีอยู่แล้วในเชิงธรรมชาติและวัฒนธรรมนะครับในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นการคมนาคมขนส่ง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนักท่องเที่ยวที่เป็นฐานอยู่30กว่าล้านคน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรงแรมระดับ5ดาวโรงแรมระดับใหญ่ที่มีพร้อมอยู่ในหลายๆ จุดทั่วประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการลงทุน Entertainment Complex เชื่อได้ว่าประเทศไทยสามารถแข่งขันได้นะครับและผมขออนุญาตยกคำพูดคือไม่โค้ดชื่อไม่ได้นะครับแต่ว่าจากการพบกับทางผู้ประกอบการที่มาพบแล้วนะครับ2เจ้าหนึ่งในนั้นเนี่ยพูดได้เต็มปากว่าเขาทั้งสองที่แสดงความสนใจในการมาลงทุนในประเทศไทยอย่างสูงพร้อมที่จะเข้ามาแข่งขันอย่างเป็นธรรมนะครับสองคือหนึ่งในนั้นเนี่ยบอกชัดเจนว่ามีความเชื่อมั่นว่าประเทศไทยหากเกิดขึ้นมาเนี่ยในระยะเวลา 5-10 ปีข้างหน้าเนี่ยเราจะเป็น IR เราจะเป็น Entertainment Complex ที่ใหญ่เป็นอันดับ3ของโลกนะครับใหญ่เป็นอันดับ3ของโลกซึ่งอันดับ3ของโลกเนี่ยก็แน่นอนในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยเราข้ามหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการลงทุนที่เชื่อว่าหากเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันจะดึงประโยชน์โดยเฉพาะในด้านเศรษฐกิจให้กับประเทศไทยจำนวนมหาศาล อันดับ3ของโลกนี่หมายถึงว่ารายเดียวหรือว่าหลายๆรายรวมกันครับ เขาไม่ได้พูดถึงตรงนั้น เขาน่าจะรายเดียวเขาหมายถึงรายเดียวครับ
แต่ความหมายก็คืออันดับ 1ก็แน่นอนที่อเมริกานะครับอันดับ 2ก็ที่มาเก๊านะครับ ยังให้โควต้าสุดท้ายสำหรับพี่ที่เป็นถามว่าพี่จะอัดถามแล้วนะคะ ขยายผลได้เชิญเลยค่ะ ค่ะขออนุญาตส่วนคำถามนะคะคือ100,000 ล้านที่ลงทุนเนี่ยมาจากเอกชนล้วนหรือมีรัฐเข้าไปด้วยค่ะ เป็นการลงทุนโดยเอกชน 100%นะครับ แล้ว100,000 ล้านนี่คืออย่าง อย่าง ที่บอก ต่ำ ประเมินไว้อย่างต่ำมาก เพราะว่าที่ขยายไปล่าสุดที่เพิ่งมีการลงทุนไปเนี่ย6,000 ล้านเหรียญ 7,000 ล้านเหรียญแล้วก็ที่พูดคุยกับนักลงทุนผมก็มีโอกาสได้เข้าไปด้วยเขาก็มองว่าตัวเลข 6-7,000 ล้านเหรียญหรือ150,000-170,000 ล้านประเทศไทยนี่ถือว่าเป็นตัวเลขที่เป็นไปได้อย่างแน่นอนครับ โอเคค่ะคิดว่าของเซสชันวันนี้จะประมาณนี้แต่ว่ายังไงก็ตาม คำถามที่คนดูไลฟ์ทางบ้านคำถามจากทางบ้านบอกว่าถ้ารัฐบาลจะแก้ปัญหาการที่จะมานั่งเถียงกันว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมรัฐบาลควรจะทำประชาธิปไตยหรือฝากความเห็นคนไทยทั้งประเทศเลยว่าควรจะให้ทำไหม ก็ตอบไปแล้วกลไกกฎหมายมันมีนะครับหากว่าองค์ประกอบมันครบนะครับในการที่จะสอบถามประชาชนด้วยขั้นตอนใด ๆ มันก็จะเกิดขึ้นเอง กฎหมายนี่มีการประชาพิจารณ์มาแล้ว 3-4 รอบนะครับก็เห็นชอบอยู่ 80% นะครับโดยเฉลี่ยนะครับมันก็ผ่านกลไกมาแล้วนะครับหากต้องทำมากกว่านั้นมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆผมบอกว่าให้ทำมันก็ทำมันทำไม่ได้นะครับองค์ประกอบของกฎหมายให้มันเป็นไปตามรัฐธรรมนูญและกฎหมายที่เกี่ยวข้องครับ ค่ะโอเคนะคะขอบคุณมากเดี๋ยวสุดท้ายนี้อยากให้ท่านรัฐมนตรีแล้วก็รองจอมช่วยทิ้งท้ายโอกาสของการท่องเที่ยวไทยค่ะ เอาก่อน ก็อย่างที่ผมเรียนไปนะครับผมว่าจุดมุ่งหมายของเราชัดเจนนะครับเราต้องการที่จะยกระดับภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยนะครับเราต้องยกระดับเพื่อให้สามารถแข่งขันได้ในเวทีโลกนะครับเราเสียโอกาสมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วแต่ผมคิดว่ามันก็เป็นข้อที่ดี เพราะเราก็ได้เรียนรู้ประสบการณ์ต่างๆ ที่หลายๆประเทศได้มีการผลักดันมานะครับแต่ก็ไม่อยากให้เห็นโอกาสจะต้องสูญเสียไปจะต้องสูญเสียโอกาสจะต้องหลุดโอกาสนี้ไปอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ครับก็เป็นโอกาสจริงๆนะครับใช้คำว่าโอกาสถูกต้องนะครับแต่รัฐบาลยืนยันนะครับเราจะทำกฎหมายให้มันรอบคอบรัดกุมที่สุดป้องกันในส่วนที่จะเป็นผลกระทบในเชิงลบให้มันดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องที่ใครก็ตามห่วงใยนะครับแล้วผมเชื่อว่าประเทศไทยวันนี้เนี่ยเราต้องการจุดเปลี่ยนเราต้องการเครื่องมือเราต้องการเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจตัวใหม่โดยเฉพาะในภาคการท่องเที่ยวซึ่งโครงการ Entertainment Complex จะสามารถตอบโจทย์นี้ได้และจะสามารถขับเคลื่อนให้เศรษฐกิจไทยเติบโตอยู่ในจุดที่เหมาะสมสร้างความเจริญสร้างเศรษฐกิจให้กับคนไทยทุกคนต่อไปครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณนะคะ ปิดไมค์ก่อนนะพี่